อิมุกิมยากวยกะไลไซทุปีอิมุกิมเลอากิตัวตะกินามาเดดำตะกิจงอินาสิมคอมนี่ขาดนิชุมตูลีวากนาตัวคิดอสโลอินเจสุเกียงะมีหนตัมปีตักหงกิคอมเลวเลวอามาเตอินอันเนกดิงในนอนโลอุอหิมันินเจสุอินอนุงจุยเตสมินอามาเตเกียงะฮิมีเตเกเกียงะนิทุมบังหงอมคินอุอาตูอินเนกดิงในนอนโลอุอหิมันินเฮปิวายกัสาฮีอามาเตโปลขัดกำลับปีปันินอหงไปอุอหิมันินกิลเกียลินจะสักแรงลำกาละจิโมขดิงอุอหิฮีอชีฮีเตอินฮิมีเตเปียกดิงฮิกำลักะอันบังจิงะดิงอิฮิยามอจิอุจางอินเจสุอินอันลุมบังจะเนยในฮิอุยามจีอินอดอลเลสกิในจีอินอดอมุฮีตัวจางอินเจสุอินเลยลักะมีหนเตตุสกาอันลุมสกิลาอินปัสยันตุงะลุงดำนาอโกขิจางอินบัลเนนินมีหนปีเตอลุยดิงอินอนุงจุยเตตุงะอภิยาฮีอนุงจุยเตอินจงมีหนเตอลุยอุฮีงัสเนวโตมขัดจงในอุอหิมันินลุงดำนาอโกขิจางอินฮิเตจงมีบีเตมายะอลุยนาดิงุนอนุงจุยเตอโซฮีอามาวเตอินเนอินอคัมคิดุจางอินอคัมวาลเตอุโคมอุอาพายเปลเลียนสกิอดิมฮีฮิลายะมีตุลีบังอมฮีตัวจางอินมีหนปีเตเจียสกาอนุงจุยเตโตกุนกวงตุงะอภัยฮีเอเมนเห็นนะอิสิมเขียดปัสยันกัมมัลตุงตอนนี้นะเตาปานมีมัลกิมโฮปิกิมเจตตาเฮนฮีอดียกินนะลายเสียงโทสุงะเจสุอินนะลำดังบอลละกะมาเดอากีวอลเบียนหินะฮีมีหิงตุลีวักนาเลตุลงาวักนาเป็นกิบังโลอามีจงกิบังโลอันลุมจงกิบังโลฮีมีหิงตุลงาอวังนาเป็นอหิเลอดียกินะจูดามีเตฮิกิมจอมออามีหนเตอายังหินะฮิตุลลีเป็นอหิเลบังยามจิเลเจนเทลมีเตตุงะปัสยานินนัลำดังอบอลอันลุมเลงะสาตอมขัดอบอลนามาเดอันลำดังอบอลนาฮีจิตัวตอมจิขัดแบ็กกราวด์อิเทคดิ้งทุปีไซตุลีเป็นทุมโลไอเกลเจนเทลมีเตตุงะอบอลปัสยันนัลำดังฮีนะตุลงาเป็นจูดามีเตตุงะอัลละมาเดปัสยันนัลำดังบอลเตฮีจิตัวฮีนะอัตโตมินะเอ็นกิมปักนีนะมาเดต่างขัดปนินะต่างลีดินเตอิโซเกลจงมาเดไบเบิลสตาดีเตเซลกุปอจงกินาขัดดีไงเตเอียดกิมเชดีนาโตมินะต่างขัดปันต่างลีนาสงเอียดเตบังเกมูยัมจีเลเจสุอินอนุงจุยเตอุปนาละมะกัลส่วนดิงเซียสินสักเอเมนขัดเวเตอินุนตักนาสุงะตูปานเอเตอุปนาโตอิกัลส่วนดิงองสินสักนบุญจงอมเทตูปานนุงจุยเตเซปเทโลดิงอโซลที่เปิลมาลวะอามาเตยอุปนาโตอกัลส่วนดิงอเดอินาตัวกิมูฮีอินาขันนาบังกิมูยัมจิเลเจสุนมีหนเตอกิลเกียลดิงเป็นเฮปิไวซาพอกมาเดอันนี้นะอนุงจุยเตนเป็นฮีมีเตเปียกดิงนะกำลักบังจีอันงะดิงจีนะอามาอีอุปนาเลอามาอีมูนาตุงตอนี่นะกำเป้านาเจสุตอกิโฮนาฮีจิมออัทุนีนะงาปันสมนาเอียดเตบังกิมูยามจิเลเจสุเลอนุงจุยเตนมีหนเตอวากนาเอเมนนัวมาดิเฮียฮิกังไอสุดแต่มอปัสยันนั่นลำดังบอลของนุงจุยเตโตมาเด็กเจสุกิช่วยนะอเปียงสักอันลุมเตมาเด็กงัสซาเตโฮมเจียดิ้งจีของเป็นกังไอสุดเตกลายใส่นบจีสับหอกไกเวเอเมนอดียกินอาเซียเตของเทเดเวมาเดอาเซียเตต้องตู้ป้ามินโตจีอา
มีปีงไปแต่อิเล็ดนาเป็นกียงตั้งมาไม่เป็นตัวนั้นมานุ่งจุยเตจงเยซูอินลำดังบอลเตอโฮมแค่เสียเสียอาเซียแค่เสียเสียนุ่นตั้งนาในขายมันนะหำพม่ามาเองหวยมาสายหิมุนาบังเต็งกิสิมสุกนิยมจีเล่ขันนาเยซูอินอันลุมบังจัดในนิยมจีนะอดดนาเล่เยซูอินเลยละกามีหุ่นปีเตอตุสักนาฮิจงอินะชุมนาอัลลุมบัลเนนามีหนปีเตอลุยนาดิงเจสุนนุงจุยเตอัสโซลนามาเดตัวแต่จังงัสานเนวตอมขัดจงในอหินาเจสุเกียงบางทีเดียตัวงัสานเนวเป็นอากินุงเปียกอหินามอตัวจงสินเอ็นคอมลายดียังแต่จะตบนะบางกิมุลายมจิเลอัลลุมเนนะอาคัมคิดเตอวาลมาเดพายเปลสกิอดิมอวาลเป็นจงตัวเอ็นคอมลายดียังจิตัวจินี่นะหิมุนะทุกขัดนาเอ็นปาเนมอต่างขัดนาบางกิมูยำจีเล่อสอดตัวคิดอสอดลุยนเจสุเกียงมีหนตั้มปีหงกิโคมุฮีจีหิมุนะตัวคิดอสอดโลอจิเตอุเตนาวเตอิโตปาเกียงอิตุนเด็ดดิ่งอิตุนปาดิ่งชุปีกษายฮาเลลูยาเบียกินตุนโลของกตุนโลจะกลุ่มขัดของฮิตาโวอิจิเลเวลมาเดอะไรใส่อุเตนาวเตทุกเย็ดดิ่งอีขันดิ่งมาเดชูเด็กตะกินเย็ดสักดิ่งจงชุบอยู่เทมอนุ่งจุยเตไอเกลเจสุเกียงอาจวนเตเป็นอสอดโลอะตุมปะเทสโลนิกามาซาอเลียนงาสุงะบังกิมูยามจิเลบังดานาเจสุเกียงตุงดิยามจิเลชุงเอ็ดนาโตฮาเลลูยาปัสยันเบียกนาโตตัดสัลลัวชุงเอ็ดนาโตจีกอลายเกินทางะเดวเอมอตัดสัลลัวจิเป็นบางจียามจิเลกอลายสุงะมาเชื่อมาลัดสุตังจีมาเดบางจีเดียกิฮัลสักลัวชุงเอ็ดปะนาไอเกลกิฮัลสักลัวปัสยันไม้พาปัสยันแค่ปุงะตุนปะนาเป็นชุปิมามาฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาตูปานาเสพดิ่งตูปาเกียงปนนลำดังอิมูนบเลตูปาเกียงอิจดปะดิ่งอิตุนปะดิ่งชุปีกษาฮีเอเมนตัวคิดแต่บางจียามจีเลฮิมิปีเตเป็นเจสุเกียงอัตุนโจนิทุมบังโสดินะอันเนกดิ่งเนยนอนโลอันเนกดิ่งนั่งอนเนยนอนโลอินะอาอมนาคิมูฮีอุเทนเอาแต่อินุนตังนาสุงะอิโตปานุงอิจุยนาอิโตปาอิเบียกนาอิโตปาอิจนนาเป็นขัดเวจียงของเบคิโลวาอินเนสาเบยดงาอินเนกดิ่งอิดอนดิ่งนั่งอนเบยดงาอิโตปาเกียงอิจดดิ่งอิตุนดิ่งชุปีสมาไม่ฮาเลลูยาหิมุนาจงเจสุอินอนุงจุยเตอีอุบนาตัวอักลส่วนนั่นดิ่งาอันนับปุลากอันนับหูปีนั่นฮิกิเกย์บางยามจีเลขัดเวเตอินุนตักนาสุงะปัสยันอินองหูปีเตตัวตั้งว่าไปเอาจีอาไอเกลตัวเสมูเจนักขุสุงะสุมอมเกไอเกลนังมาจงปิลนักเกจิงโลกิสักเทเสียมนักเกจิงโลกิสักเทไอยังตัวปันองโซเลตัวปันเดนาเนียนาอุบนาองสินสักนวมนาอุบนาตัวองกัลสวนสักนวมนาอุบนาตัวองเป็กสักนวมอหิลำพอกเดฮีเตฮาเลลูยาเจสุนนุงจุยเตดดกุลโลวาเซมเทเจียวละลีอายังเจสุนนุงจุยเตยังอดดนาเป็นบางยามจิลอาอุบนาอุกิสินสักฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาอินุนตังนาสุงะตูปานเสพนังเกียงลำปันนักกิมวงโลปีนั่นในโลปีในใช่โลปีตูปาเกียงปนาโซลนานังอะไรตูปานตัวอุบนาโตนักเสพเขียดดิ่งนักกาลส่วนดิ่งตูปานองเดอหิลำเป็นมังยิลโลดิ่งเฮียงเอเมนตัวนี้มีมาลกิมตูปานทุพังเป็นยัตตาเฮนอทุนีนาเยตเตบังกิมูยามจีเลฮิมีหนปีเตเจสุเกียงอมโจนิทุมบังจิงกินตาจิมอกีตัวฮิมันนี่นะอันเนกดิ้งเตนังโอนุอปวกอักยิงเตอามาเบลลำขัดปันมาเดเจสุนุงซุยนาเป็นอันนี้ขัดของฮีดีนะอามันป่าดิงสาอายังปัสยันเกียงอตุนเตนวมสลวยมันนี่นะนี่ทุ่มบังนั่นนะจริงนะอันเนกดิ้งนังโอนอปวกุอสูนอันเตนังโอนุอมนอลโลเบตาไอ้มันนะเจสุนบางจียมจีเลฮิมีเตเฮปิไวกษาฮีจิมอกมาเตสุงบางจีเกนิยมจีเล
Greek sunga bang chiam che hi he bi wai achi pen Greek ten ei pawa kilet ki te it na le he bi na aki gom kamal hi chi he bi wai Jaisun he bi wai ong chi pen uten out de ama it na le he bi na ma de tua to ei te ongen den ipasian a hi hallelujah alai sa gil kelmo anelo mo he bi wai siu cha chi chiang be khilwa it na le he bi na to itopan ong gen ong ho pi a hi na pen phok thei ding hiang hallelujah toy mai na Jesu khepunga itun simina topan na kisap na gil kial na te na lungdul na te itopan ong phok pi hi chi pen imangil hello ding tu jing sa ki phok sak nom hiang hallelujah ei te ni kisap pen bang hiam Jesu khepunga itun phot ding hallelujah hallelujah Jesu khepung tunung lo pia lupna tung hong pana topa i he pi na inga ding pen hak sama ma ni utenau te topan kal suan na ama kenga zot na upna to kal suan na itopan ong dei a hi tua di mi mal kim topan tu phang pe nya ta hen hallelujah khathak thung et khong jong tua hi pai ma de khat ina ipol pin ni thum sung thu nge ni na topa mai pha jong hiang tu ni pen bel lop ina pai jingchang thanga melo pai lo chi lo wa ma de ni thum ma aching ma ting pai ding hiang amen lop hun le lop lo hun chi te po leng na ta khong to pasien mai pa zon pen ken sat lo di hiang hallelujah nung zui te jong tu na Jesu pai na kan nek ni om no lo bi ba chia phot ni nge ka gil kiel khale chi lo ina Jesu ke phung ma tung te to pan a ki sap na amau i lungul agil kiel na to pan phok pi hallelujah tu jing sangina to pan na lungul na kitang sap na teng phok pi nge ta hen hallelujah amai he pi na to pan onga sak nge ta hen amen toy mana Jesu nung zui na in nei he abei donga izui di igil kiel donga izui di hallelujah ama entiu tewa ama khepung ma izot ten tan ding itopan tu jing sangina ei teong de a hi lam thakina ke phok sak nom hiang amen athum na bang ki mu yam chile tang thum na hi mi pi te pen gam la pi pet pana ong pai he man na gil kiel sai na achia sak ding topan phalo chimo khi bahang yam chile lam ka la amau te chimo khadi ma te sunga bang chiam chile gil kiel ina amau te kachia sak nom ke hi ching ya jaisun hallelujah topa lungul taka nong zot tak pile topan nakisap na nga lo pi ahom pia illamong zon sak nom lo hi hallelujah na lungul na kembe akidim le in topan illamong zon sak nom i topa hi hallelujah hallelujah tu jing sang himuna ong mok tun hilote himuna thungen dinga ong mok tun hilote pasien kamal ngai dia mokom hilote topan na de na kembe akichin na nga na dam lo na pana adam sa na suat tak lo na pani na suat tak na anga sa na illamong zon sak nom ito pa hi hallelujah tua din ito pan ite ikisap na kempe ong phok ong penuam ito pa hi amen himuna gilkiel na achi pen tang laya Greek mi te na bang to na geniam chile amao hi khopok thei na mi hing khadi khopok thei na pen gil pi to ai ke gil kiel na gil jang to amao nana ngai sura ke na chiam te hi gen te na bang mi khat bang ile nang pen ka gil jang khem pe to ma de kong yi thi chiu hi chi ni danga Greek mi ten ayang tu hun te bang giam chi le nang pen kalung sim khem pe to kong yi thi chi na again na hi hallelujah toy mai na to pan mi hon te gil kiel na pen ama i na ama i ngai ma na kel ama i don na pen alung sim khem pe to ai ke agil pi khem pe ma da gil jang khem pe to ai na ala na apulak na hi ke tu zingina to pan ama i na le ama happy na nang tong pulak nya ta he hallelujah nakisap na kong phok pi achi to pa hi Jesu kinga na zot nak le to pan nakitang sap nang phok pi hi lam mangel ke in
ฮาเลลูยาฮิบุนะอัตุมอกดีงาตูปันนาองเดฮิลวาอามากัมมัลสุงะนุนตางนามุดีฮาเลลูยาอามากัมมัลสุงะตุยนักอันพอลเตบังอินะอ่างดิอิเดซาซาอิดูซาซาเนียอดอนดีงาตูปันเอเตองเดอฮีฮาเลลูยาโดยมันนะเจสุนอีหินากิลกิลนาเป็นองเตลมาองพกมาหิลำเป็นอัฐกินักกิพกสักนวมเฮียงเอเมนตัวมันนี่นะเจสุนกี่องพกฮีนัจิเทดิฮาเลลูยาตูปันเกยกะฮีนาองเตลลัวองพกลัวฮีจีนะเอมีมาลินมาเดอิมุเทดิงอิบเทดิงเป็นตุจิงสังนะขัดเวอิบนาเตทักสวกสักลายดิเฮียงอลีนาบังกิมูยำจิเลเจสุนทัวดดเตอนุงจุยเตนบังจิบังอินาดองยำจิเลฮีกำลักะบังฮีกำลักะอันบังจิงะดิฮียำจินะเจสุนันดองฮีอุเตนเอาเตเจสุนเป็นอนุงจุยเตเป็นดดนาฮักษาอดงฮิลวาอามาเซปเทดิงอโซอามาเซปเทโลดิงอโซฮิเปอุมาลวาอุบนาโตอักลส่วนดิงอุบนาโตอวซงดิงอุบนาโตอเปียกเขียดดิงอันนี้บังสุงปนาอเปียกเขียดดิงเจสุนอักลนะฮิกีเกฮีอิโตปานนังบังจะปิลนานี่นังบังจะสุมเลปายนี่บังจะดีกรีงาคินเจียองกลนวมฮิลวาอามานาเซปนาดิงอามาคิงดัมมาเดอามาอุกนาสุงะนาอิเซปเทนาดิงนะนังบังเซมเทจียโตปานองดดเตเกนปิลนาในโลปินเกนทุเกนเสียมโลปิงเจียนามอกดองโลเดฮิเตโตปานนังสุงปานานาเซปเทตูจารินะขังโนเตจานักทุเกนนะบังของนักกิฮันจอนกะฮิวยัมจีเลเกนบังมาเซมเทโลจิเกนกิขบตัวเตนัตุนาเบกจงดมตัวนักเก็บนาจงเป็นอันเนวจิกสักเกนโตปาดินะเนวลัวจิขัดจงอมโลหิจิกิพอกสักเฮียงได้เล่นบุกแต่ของไม่ได้ขัดเวทไปแต่นาวบังเตจุนตะเทนายเลยจะนำเสียไปมั้งตัวแต่ของตุยบวกสักเลยตัวน่าเสพน่านำขัดยี่โอ้แต่นาวเตเอ็นอีเสพเทดิ้งเป็นเสพสมเลยนะอีเสพเทโลดิ้งเตเบกโฟกัสโซ่ปิลนาในเรื่องสุมเล็บายในเรื่องเจนหูโซมาดีเป็นหูน้มตะกิงเงจีน่ะอินเนซุมตอมขัดเป็นเปกเฮงามโลเวมาเตอีตัวปันตัวดิ้งเดอิโลวาอินเนซุมปันมาลุงดำนาโตฮาเลลูยาโลบนาโตอีนาโตอีเปียกเขียดดิ่งโตปันองกัลอุบนาโตอีเสพเขียดดิ่งกัลเฮียอินเนโลปีโตปันองกัลไงโลหิลำฮิมุนักกิพอกสักเฮียงฮิมุนักบังเอลเลงเด็กกยามจีเลเจสุนฮิดดนานุงจุยเตเกียงอดดลายตะกินะนุงจุยเตนะบะฮังินะฮิกำลักอันบังจิงะดิ่งจีนะดองยำจีเลยฮิหุลลาฮิมีตุลลีเตเป็นเจนเทลมีเตจูดามีเตฮิโลไอมันนี่นะนุงจุยเตคอนเซปต์มาเตอ่างไอสุดนาวะเจสุนฮิเจนเทลมีเตตุงะนั่นลำดังเปียงสักเกนเตจีเตปอไอเกลบังมาเซมเกนเตจีดันหัดจงไงสุนขาหินเตจีปอขัดินเกนมอตัวจะอามาอีอุบนั่นลำบังจียำจีเลยตัวปันอาเสพงี้บังอ่ะเซมดีฮีจิเป็นพอกนอนโลอามาใส่นะมีหิงตูงาอาวากลายอันลุมงาเละงาสาโตนี่ตัวอาวากลายเป็นมังงิลพอกขนอนโลตัวมันนี่นะเจสุอีโซลนาเจสุอีดดนาเป็นอามาบังตัวนั้นดองยำจิเลลาเม็ดนาในโลนาตัวนั้นดองหมอกีอุเตนาอุเตอิมูนาเจียงเบกโตอิโตปาดองโลดิเฮียงฮาเลลูยาหลายเสียงดงสุงบังจีไอชุ่มมีเตเป็นอุบนาโตนุงตะดิงเตจีเฮียงอิมูนาโตเบกจิลวิอิจางนาเจียงเบกโตจิลวาอุบนาโตจีเตอุเตนาอุเตนักขุดสุงะอมเกยขมันเตนั่นเองสันจินเกยขมันเตอิพิลนาเตนงจินเกยขมันเตอุบนาโตอักลส่วนเนี่ยไอโตปันไอเตงเดียฮีฮาเลลูยาตัวเป็นชุ่มมีเตอินนุนตักเจียฮีเอเมนงานาเอลไลนี่มั้งงานาเจสุนตัวฮีเลอัลลุมบังจะในหิวยามจีนะดงลีนักกัลเลวเลวีอุเทนเอาเตเจสุนมั้งไอในโลกวิอาจงดิ้งอิลอมเตยสุมบอมของเอเนนดิ้งอังเดลวะนั่งอีสุมบอมสุงปนาฮาเลลูยานั่งอีเสียมนาสุงปนานั่งอีเนสาสุงปนาอิสุเขียดดิ้งอีเปียกเขียดดิ้ง
องเดองกัลอิโตปาฮิฮาเลลูยาเยซูนังบังจะเสียมนันนังบังจะนี่นะยังโอโตปากะคุณเลยก็แค่กิมลาฮีนังอาดิใครใจบังบังนี่เน่งขัดมาเดติชูเน่งอาเกียขัดโตมาอีไปนาจงโตปาอาดิอินาเสียบนาโตปาเบียกเบียงนาสุงาจงขุดเบงาโตไปพัดนาจงอิสิบเทนาขัดฮิโลฮิยามูเตนาเตโตปานตูซานิตูจิงนะเอเตองกัลนะบังยามจิเลนังบังจะนี่นะยามนัจิดัมนาอินนักขุดองเบงสักโจลายามนัจิดัมนาอินนังเบียกินองตุงสักโจยามเจียองดงเทหิอุเตนาเตอิจิดัมนั้นเบียกินนังอนองตุงสักโจโลหิเลเป็นเบลถูกิงเอ็ดสักดิ่งทุปีหิอุเตนาเตอายังอินะอตุงโจปีปีจิดัมปีปีเบียกินตุงโลจิดัมปีปีโตปาพัดนวมโลจิเตปอลหิเลเบลอุเตนาเตอิกิปัวพัดดิ่งอิกิลัมพัดดิ่งโตปานองเดหิหิมุนะนุงจุยเต้นเจสุยเดนาพอกเลียนไอโมโอโตปาอัลลุมสกิเนอุงจิเลียนไอเวฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอโตปากจิดามีเขาส่วนยังไงเป็นแค่ยังไงจียานั่งอีเนนานั่งอีฮิเทนาสุมปนานับพกเทดิ่งโตปานองเดียฮิฮาเลลูยาฮาเลลูยามีปีเตสุมปนาอันนี้เตเบกเอ็นสักโลวานุงจุยเตอีคุสุงาอมอัลลุมสกิเป็นเจสุดอนาคลนฮิกิเกฮาเลลูยาอิโตปานองกัลเดโมเออีสุงาเออีเนสาเบกองกัลเฮียมีเตเนสาองเงินสักโลหิวเตนเอาเตตอมโลจิเกอินจิตากโลจิเกอินเสียมโลจิเกอินโตปานตัวติงมาองจังนวมอิโตปาตัวติงมาองปุ่มสักนวมอิโตปาอหิฮิฮาเลลูยาฮาเลลูยาโมเสสเจสุโตมันเดอากิมุเตบังจิยมจิเลกินเป่าละเป่าที่ลัวมันเดตัวไม่กวงปิสบางอย่างโลปกวงปนาอาโฮปีนาตูปานอาเจียงขุดจังเลยทีนักขุดสุงะบังอมียมจิเลยทีเดวิดทรงตัวรันมาเดวิดินเกี่ยกฐานเหนวลายลัวกะกุมโตมลายลัวจิโลฮีตูปานนักขุดสุงะบังอมอาขุดสุงะสายลีไม่ได้ทัลลีเป็นตัวโตอากาลเตเข้มเบลโซนั่นดิ่งตูปานจังเทเลยนังทรงนักขุดสุงะบังอมียมตูปานตัวอมเป็นองจังอินะนังองบัวโจสักทีองโลจิงสักทีลอยหิวเตนเอาเตตัวมันนะนักขุดสุงาอมเป็นมังยิลเกินนักเสพเทสุนเป็นมังยิลเกินฮาเลลูยาฮาเลลูยานั่นในสุนเป็นโตปานองจังเทลอยฮีฮาเลลูยากินเหนียวไงสุดเกินโตปาเขพุงะนัตุนปีนักเลยโตปานองจัดสักทีองปุงสักทีฮาเลลูยาไอเตลัมปนินักกิสบายเลยโตปาเขพุงจวนาอีอาบเทดิโอโตปากเสียมนาอมเกฮิดานหิงเอจียโตปามายะนักกิสุงานักกิลุยนัจะโตปานนังองจังดิงอหิฮิฮาเลลูยาฮาเลลูยาตูรงาวักนาสุงาจงตัวมาฮินาวปังปาอีอันลุมเลงาสาเป็นเจสุขุดสุงาตุงเตโตปานปุงสักเทเลลามีตูรงาคำผิดเพ็ดดิงอันเปียงสักเลลีอุเตนเอาเตนักขุดสุงานังเนกคบเจียงเบกฮิขมาอินเตเมกงนูอีอันโมเพงโนขัดของเบกฮิขมาอินเตเจสุขุดสุงาองนัตุนสักนางเลตัวเตเป็นมีตัมปีเตอาดีนะทุพาโตปานองสวกสักเทดิงาโตปาเซบนาอิมุดิงอหิฮิฮาเลลูยาอันลุมสกีเบกจิเกนกปิลนาเป็นตอมลัวตันลีเจียงเบกฮิจิเกนโตปานเซมเทฮิฮาเลลูยาโตปาเขพุงนัตุนปีดิงโตปาขุดสุงะนาอับดิ่งเบกทุบิลลาโตอาจังดิ่งอปุงสักดิ่งเป็นอิโตปาอหิฮิเอเมนกุกนาเอ็นโตสัมนี่นะกุกนาบังจียมจีเลเจสุอินฮิมุนาเอียดเตบังกิมุยมจีเลมีหนเตเลยละกะตุสักจีฮิหุนลายนะเลยละกะกัมปาเตอโปโลลายตักไอเกกัมปาสิหุนลายตักโตกิตัวขีจิเสเวโมมีหนปีเตเนกดิ่งอันลุมอมตาหิมันนะเจสุนลุงดำกุยนะโตปาเกียงอาบคิดเตนุงจุยเตลุงดำนาโตมาเตอหอมคิดดีนะอเปียกลายตักเลยละกะตุสักมาใส่หิมุนะหิมีปีเตตุนนาเป็นอะไรใส่โลปาละอมโลวาโลปาปูสักมาสนีจิโลยนะมีหิงเตมีหนเตตุสักินะอันลุมหอมสักอินุนตานาสุงะ
ตัวลูกป้าของปูสักเฮลละอันนัวมาอัตุดิงาตูปานองเดมาสลวะอันนวมทุพาเตเบกอีเดทุพาเตเบกอันนวมเทเบกตูปานเอเดทุพางเป็นนวมลัวอีกิสับฮาเลลูยาอีกิลกิลไลตะกะอันกิสมัยมันอันองเป็นมาซาลูป้าปูสักมาสดีโลหิตูปานตัวมันเนี่ยนาเดเดนบนัสักดิ่งเบกาตูปานองเป็นลัวนักกิสับเบกตูปานองสิกดิ่งองเปดิ่งองวากดีตูปาฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาอินุนตังนาสุงตัวเป็นทุปิมาไม่เจสุนตัวอัลลุมลาลุงดามะกูนาเป็นจูดามีเตอีเงยนาขดาบางยามจิเลอันนั้นเนกดิ้งอยู่เตอินเตกไปนะลุงดามกูฮีจิเซฮีตัวเป็นบางอัลลานายามจิเลอามาเป็นอินเตกอหินาอัลลานาฮีจิฮีเจสุเป็นตัวอัลลุมมาได้ไอ้เกมลุมเตลาลุงดามะกูเป็นอามาอินเตกปาเซมฮียตัวมีหนเตเป็นมีปีเตอัตตาเตอหินาอัลลานาฮิกีเกฮีฮาเลลูยานั่นในสุนตู้ปากยังอันอาบเลตู้ปายองปุงสักดิงาอามาเป็นอิปาไอเป็นตาเตหิมันินาอิเซกเจียดิฮีฮาเลลูยาอิดูซาอีคำผิดเพ็ดอินเนกทินาดิงนะตู้ปานเอเตองไปดิงไอฮีไอยังอูเตนเอาเตอิตู้ปายโมเสพกุลวาองเฮาสักเวทโลฮีเฮาสักเทโลโมเฮาสักเทโลหันจำลัวจงกวลโจสักทีอายังตูปานอีหันจำนาตุงต้นปนินะองเฮาสักโนมิตูปาฮีฮีฮาเลลูยาอีกัลส่วนนาตุงต้นปนินะองกวลโจสักโนมิตูปาฮีฮีฮาเลลูยาเนเปียกเขียนนาตุงต้นปนินะอัตัมโจองเบลับโนมนันอีตูปาฮีฮีฮาเลลูยาตัวไม่นะตูปาอีเบลับเทนดิ่งอีกวลโจเทนดิ่งนะเอเตอินอุเทนเอาเตไอฮีนาบังบังโตอีตูปาไม้จวนนาอีเซปเขียดดิ่งอีเปียกเขียดดิ่งตูปาไม้ไพซงดิ่งอีตาเลนเดอีสุงเขียดดิ่งอีตูปานองเดอฮีตัวนี้มีมากิมตูปันทุพังเป็นยัตตาเฮนสกีนาบังกิมูยามจีเลงัสเนวโตมขัดจงเนวฮีจีอุเทนเอาเตบางอินะอัลลุมอันนี้ไลตะกินะงัสเนวเปโลยามจีเลฮีงัสเนวโตมขัดเป็นอากินุงเปียกฮิกีเกฮีนุ่งจุยเตอุบนาเป็นเบลก็เลยใส่เจสุอินเอ็นพดเลงไอ้เวโมฮีอัลลุมเตปิพดนี่จีนะอันน่ะสินของไอ้นหิเทฮีงั้นเสนอเป็นอนุงในอนุงมุฮิเปียวมาลวะอันนักเก็บนุ่งจุยเตไงสุนนะบังฮีอัลลุมเบลกอลจะเดียวนะจงลุมสกีตักไพ่นักเปียกตักจะเดียวนะฮีงั้นสาเป็นเบลเนวลมามาตอมลมาจีตักเราเลยเจียงอาจียอันนักก็อินฮิกีเกยไอ้ยังงี้นะอัลลุมเป็นเจสุนลุงดำนาโกยนะหอมสักเตอปุงนาอันเอกเจียเจนะคำพิษเพชรอ่างนาอามุเตเอเฮฮินัสาเนวตะเลตอมตะเลเจสุขุดสุงะวะโกยาวะอาบเลงตูปานฮิจงปุงสักเทดิฮิจียอันนั้นนุงเปียกนะฮิอุเตนเอาเตตูสูนี่นะอิกิเทสักนบนั่นเองสุนเนวจิเกนตอมจิเกนเจสุเกียงอาบเพลเลียนฮาเลลูยาเกมีเตดานาลาสเทเกเวงลามเทเกเวงจิเกนก้อยเลี้ยงไม่นะตัวปาพัดเลลียงเอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาพมอโลมีเตเอลโลดิเฮียงอีนาบังตอมตะเลอิตัวปากิงกีอาบเลลียงตัวปานองปุงสักดิงานั่นเองสุนตอมขัดหิมะตะเซเลตัวปานมีตั้มปีตะคำดิงตัวปานหิสักเทดิฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยานั่นลามนาตุงต้นปานิขัดินจงทางอะทีปาดงลามหมกเกจงลามเทโลดิงโมองจิบะดิงไงปาปีปอลขัดินโมเอเมนปาดงมายังไปหมกเกจงไปโลดิงโมองจิบะดิงไงอันเนวโนขัดตอกิบางมีเดียนี่นะฉลางนางฮิเทดิฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวนี้นะตัวปานเอเตองเดฮีอีตัวปานี่นะเนวลัวจิตากโลจิบังอมลัวตัวปาขุดสุงอมนักเลยมีเดียนี่นะอจิตากนุนตากนาทุพาเตตัวปานองโศกสักเดฮีเลลีฮาเลลูยาเย็นนะบังกิมูยามจีเลมีหนปีเตนะอันเนกคิดพิษเพดุเตบังซาวาลเจียเลปายเปลส์เลียนสกิตักวาลจีฮิมุนาบังอเดนายามจีเลลายเสียงดกส่วนสกินัมบัสกิเป็นกิจริงไม่ได้ perfect ไอ้แก complete number อจีนาฮินะกิจริงเจสุยเปียกเจสุยมีหนเตอวากนาเป็นกิจริงพิษเพดฮีตัวไปอมปีนากิจริงฮีตัวไปนงวากนากิจริงฮีจีเป็นอิมุนาดีงาฮีฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวปากยังนับเพียงนักเลยบ่อุเตนเอาเตอาดิมเลนอาวาลา
อากิจิงาตูปานนังตัวองดิมกิกดิงไอลำเป็นมังเงียเงกินเนวลัวจิกินจิตากโลจิกินตูปานองดิมกิกดิฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวยังไม่นาหิมุนะอันเนวกวนนาบังอะอามาเตสวงเยตเตนุเมนาวปังกิสิมโลจิเซฮีหิมุนะknowledge ดิงอาบังทุปีสากายมจีเลบางหินะจูรามีเตนะนุเมนาวปังกิสิมโลจิเซลยมจีเลอาซิมโมนาวเลอันเนวเอ็ดนาฮิเปวมาโลวาจูรามีเตนมีอาซิมุเตบังจิสิมยมจีเลอามาหุ่นไลนะกาลกิโดหุ่นไอมันนี่นะกาลโดเทดิงเซนเตมาเดอดียกินะไอตูหุ่นบังนี่เลยกุมสมละกุมเย็ดอิจินเตเป็นบางจ้าปีจิงตามาเดจีนอิงไอสุดมาบางนี่นะอามาตรงตัวกาลโดเทดิงจียงเตกุมสมละกุมเย็ดตุงเสียบังฮิคดิงฮีตัวเตเป็นเบกนั่นนะซิมกาลโดเทดิงเตเบกตัวไม่ได้นุ่มไม่นาวบังอากิซิมโมฮิโลโซยนะตัวเตอากิซิมโลฮิโซฮิจิเป็นอีพอกเทดิงตัวทุบีไซฮิมุนาเจสุนนลำดังอบอลคิดเตอสมนาบังกิมุยามจิเลนุงจุยเตเลเจสุเตลุงดำซาปัสยันบอลนาเตมุสาอิลลัมอจุดนาไอเกลอไปเขียนนากิมุฮีตูปาเกียงะนจุดาตูปาโตนักกิโคเลตูปานนับไปนามุนะลุงดำซาตูปานอิลลัมองจวนสักเดียงฮีฮาเลลูยาลุงดำซาอิลลัมอิจุดนบเลวเตนเอาเตตุนหุนอมลาฮีเบียกนั่นดิหุ่นอมลาฮีตู้ปาพัดนั่นดิหุ่นอมลาฮีดินเตกิเบียกกิขบกิเตอะไรใส่ดินนักกลามลุจิปันกินหุ่นอมลายเนี่ยตู้ปาพัดคอมดีเฮียงอีตู้ปาไม้พาจงคอมดีเฮียงตัวฮีเละหุ่นลับตะกินะตู้ปานนั่งตัวนางเซมเทียนุ่งจุยเต้นเจสุเกียงะงัสาเหนียวจิกอะไรใส่ดินนักกาบขักลุจิโลยนะหุ่นลับตะกาเนวตะเลตอมตะเลจิตักตะเกเลอหุนลับตะกาเจสุเกียงอันอาปังนะเอจงอหุนลับตะกาอิโตปามายากิอาปาถูเงเทดิงมีมัลกิมโตปันทุพังเป็นเยตาเฮนลุงดามีมัลกิมโตปันทุพังเปียเฮโนตะเคียเส้นกำบัลทางมาหาไม่ได้อดิมนุ่นตามนาตัวปานไอเดหงดิมสังนัวมาอุบนาหงดิมสังนัวมาอินุนตานาสงอามาอิจนนักเล็กอิลเกลไซนะหงเจ้าสังรวมเราอิโตปาหิมันนะทุจิจิงสังกินนะจะโชกิกนี่เสียงทงนี่สงอาจงโตปานหิมุนนะจดนาหางินอากิลวาสาลาเม็ดใบมีเตลาเม็ดนาอากิบตักโตอากิลเกลมีเตอิกิลเกลนาบังอาฮิมตัวอิกิลเกลนามุสันโตปาดิมตะกินงเจ้าสักดิ่งฮีตัวมันนี่โตปาซาตานาโตอิฟเกลดิ่งโตมินโตปาตุงอลุงดำนาโกคอมดิ่งยังพันนาปะตัวนักเข้มพวกอิโตปาอาฮีเอเดฮิตเทนาบังมาอมเกยอิโตปาหังเบคีอิโตปาฮิจังโดหงตนพีฮีฮิจังโดหงมักกะอิโตปาฮีตัวมันนี่นะอิโตปาพันนาปะตัวนาเดปิมาสดิงยังฮาเลลูยาฮาเลลูยาเซชัวนังกงปะตัวอยู่ฮีฮาเลลูยาลาบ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 าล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 าชิริลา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 ฮาเลลูยาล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 าชิริลาบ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 าขัดเสียงเท่านั้นกงปะตัวอยู่ฮีขัดเสียงเท่านั้นกงปะกูฮีขัดเสียงเท่านั้นกงยานสกุฮีฮาเลลูยาลาบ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 าลาชาลาบาบาฮาเลลูยาเจชัวตุจิงสังกินโตปานามิกงปะตัวอยู่ฮีโอ้ตัวนี้นะโตปานักยังหงส่วนมีเตกิลเกลสังอินาโตปาจะสังรวมโลปานังนาฮีฮาโอ้กำจังมาเปลี่ยนไกโลโตปานังมานาฮีฮีโอ้นักกำจังเดตามตุงสกินะโอ้ตัวนี้นักวอลชอนนะโตปานาตาเตียงตนปีรวมโตปานังนาฮีฮีโอ้เจชัวนังกงปะตัวเงี้ยดูฮีฮาเลลูยาพันนาปะโตอินานังอาฮีมินชันนาเลนนานังอาฮีเฮานาวอลโซนานังอาฮีทูในนาเคเบลนังอาฮีกาจิตันเทนานังอาฮีนาซิสันตาเซียนโชนา
na kin lom long pi ma nong san na nong ki na be ki phan na pa toi na phan na pa toi na nang a hi men chan na ren na nang a hi hau na quan so na nang a hi chu nei na ke pe nang a hi ka jing tan che na nang ha gi na se san ka sian chou na hi na gong không phu gong sot che na kin lom long pi ma nong san na nong ki na be ki hallelujah Jesus Vang Liên Ba Ba Sian Ca Long Sim Sung Kian Na Ma Loi Kum Xoan Ki Sak Che Na Xua Kia Ki Liam Kian Na To Kum Xoan Han Na Lu Ku De Ga Ga Chu Pa De Nam Go Biao Sa Hi Na Kem Beo Na Kia Pa Di Na He Pi Na Hang He Pi Phan Na Pa Toi Na Nang A Hi Biết Chan Na Len Na Nang A Hi Hang Na Quan So Na Nang A Hi Chu Nei Na Kem Pe Nang A Hi Ka Jin Tan Che Na Nang Ha Hi Na Si San Ka Sian Chou Na Hi Na Gong Kong Phu Gong Sot Che Na Ki Lom Long Pi Ma Nong San Na Nong Ki Na Be Ki Đâu ba nang long to Gây băng ba hi kem khun qua khom pi Gây băng ma ôm ke Na khu sung kong ki bia hi Đâu ba nang sim lo Ka lung kun ka ki sap dang Om non ke Gây dong he pi na sim lo Ki sap chai pi chim da dang om ke Hallelujah Nang a hi Bien chan na len na Nang a hi Hau na quan so na Nang a hi Chu nei na ke pe Nang a hi Ka jin tan che na Nang a hi Na se san ka sian Chou na hi Na gong không phu gong sot che na Ki lom long pi ma nong san na nong ki na be Vang Liên Ba Sian Ba Toi khom lai ni hallelujah Vang Liên Ba Ba Sian Ca Lung Sim Sung Kia Na Ma Loi Ki Sak Che Na Khe Bao Xua Kia Yi Tong Ba Mun Pi Son Ye Be hallelujah Ki Nam Kia Na To Kong Xoan Han Na Lu Ku De Ga Ga Chu Pa De Nam Dong Biao Sa Hi Na Kem Beo Nam Kiang Pa Ni Na He Pi Na Hang He Pi Phan Na Pa Toi Na Nang A Hi Biết Chan Na Len
Siang tawa kanwa amuhi Kau bakal lungu jamwa Lung jamwa ungkang pa Kapil ka siang na hangu hikay tong pa Kahay ka pa na hangu song hikay tong pa Nang na happy na hanggang kakin tong pa O katang na walking Lung jam na to hong sakin Lung jam na to hong agato Hallelujah Biang nang sunga, dia nak kasaku nak kambalong mabagin. Papa sen nak yang hong zuan tengil kial sai na cia sang luam kaya. Kamlang mi dia tunga damna, suang dalam mi dia tunga suatana, aki hen mi dia tunga kipelna. Nang mando bana ta dia tuan hang sentain. Ulia bai ke manung ta pas senang maku sungabin. Jadi suna min kat besun chungai nung enung ta kong biang len to papa sen. Oh, amen. Ito kinaku siang kau dah kami ram to kau masani. Hallelujah. Ito ba hoy na pula kom lai jingiya. Ito ba kagyal karong jang hong ton pihi. Hindi na rehan na hangilawa. Ito ba happy na hang bek kahimanina. Hallelujah. Sina kyan de ito ba patoy na bikom lai ni kan ne chom. Hallelujah. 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 Amen.
Taylorina, amen. Taylorina, alam ng Melina, Jesus. Come on, Anessa, looking at you, let's all tell me. Get up and from this up, looking at you, let's all tell me. God is what I'm wrong, Yarina. Come here to come to this, what I take. Come to my Lohina, Lohina, alam ng Melina, Jesus. Como na desa, Lohina, jubilato, tabi. Kena kena desa, Lohina, jubilato, tabi. Lawan wan hapang, kaina ya, hapla sumap dine. Amen. Hogi jam to kholo. Abu kim hang pai to ba ni. Amen. Khom sa jan ye. Abu kim hang pya zau wa ba sia. Jing ta to hong kong zau wa phi kin du. Hong kong pi ton tu zau wa sa ma. Jehovah Salom.
đơ hồng để rồi amen hồng hàng sa kia cả sắp đã cái mong xin Jehovah Jireh hồng đam sa mà xiang Jehovah Rapha amma minadim cuma lampia hồng ta jawala wan so na hồng pia ka tauba Jehovah nisi đam te hồng chi la đam hi te tàu ban hao te hồng chi la hao hi te tàu ban sinh làm để đồn hôm cho sắc tô hồng hào sa khi đã sắp nó đến hồng xin Jehovah Jireh hồng đam sa mà xiang Jehovah Rapha amma minadim cuma lampia hồng ta jawala wan so na hồng pia ka tauba Jehovah nisi tông ban hồng hi hồng chi la hi bai le hồng chi la hi te tông ban nei te hồng chi la nei hi te tông ban bo che hồng chi li ba hi vang lên na ke pe hồng pe so ai ve tông ban ba tôi hôm ye sang kia đã sắp đã đến hồng xin Jehovah Jireh hồng đam sa mà xiang Jehovah Rapha amma minadim cuma lampia hồng ta jawala wan so na hồng pia ka tauba Jehovah nisi tông ban đam te hồng chi la đam hi te tông ban hao te hồng chi la hao hi te si chính lao na ban hồng công hết sinh làm te đủ khô thua sự ơi về hồng hào sa khi đã sắp đã đến hồng xin Jehovah Jireh hồng đam sa mà xiang Jehovah Rapha amma minadim cuma lampia hồng ta jawala wan so na hồng pia ka tauba Jehovah nisi tôi tauba hồng na buki hồng pia tauba ba tôi khom ni hallelujah tông ban hồng chi liu chu bi le te le tông ban gam te hồng chi le gam hi le ya hey ha la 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 ha la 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 sai lai cha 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 hey la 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 hey say hey hey ha la sai hey say hey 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 ha chai sai hey say kai cha chai
tim tu đâu ban đam đeo chỉ là đam hi đe đâu ban hao đeo chỉ là hao đe hi đâu ban hi chạy đeo chỉ nung sang hi chạy đe hi hallelujah hallelujah oh hallelujah đâu ba sunga kimi oh đâu ba tu ni na hin biak biak na nang kong piao hi long sim po biak ha si khat song nei lo in đâu ba nang kong piao hallelujah Hồng
ขัดไปตัวเต้าป่าตัวอีลุงซิมเข้มเจ้าสุงเขียลายอินหุ่นดำเต้าขันลายเกียร์คมลายนี่ลุงดำนาเก้าคมลายนี่อามาเฮาปีนี่กันลุงซิมกับปุ่มปีกับเขาเต้าป่ากันให้นาเข้มเจ้าเต้าป่าน้ำตาเกียร์มองส่วนเลยกันให้นาบังอินนังมาเข้มกุ้งเต้าป่ากิลุยเวซึ่งเดินตายเต้าป่าเฮ้ยตัวนี้ตัวไหนเขียนได้มีอันเลยโอ้ไม่สักละแกลุกซิมสุบันดับลงนาเก็บนั่นเลยใส่สุบันดับเป็นเสียงเดียร์ตาเฮ้โอ้กะฮินามาบังอินดังมาบายโอยกงกิลุยเต้าป่าดังมาสามเต้าป่าได้ยกส่งกันเลยโอ้ไม่สักละโอ้นั่นเสียงน้ำเยอะSim tong ng aek patunga ahim bianga kong biagahin na kembel to kalung sim khen to kong suak hiyaw hito pa kahina bang bangin ng makia nga kong suanuhin kahina bang bangunong santaw pa ng matong kaluwa damihin oh kung baka mo kakyal natin zong may sakin kanan natin zong dam sakin kasong kal natin tong hat sakin kahinabang bangong santaw pa o mintan na patoy na ukso na fanglen na na ito tumtain oh syara pa topa ng matunga nuwa mo panabyak-byak natin sunga tuiso anong piyaa lungdam na atakin nung nga sangyat suatang na atakin nung nga saka nung umpi natin nung makain natin na tunga lungdam na kung kuhin kagumpa sa Isu kami mensongin na may pasongin lungdam na kung tungen tabi kapasyano Amen Hallelujah Hallelujah Ko ikut te sang labi ni guai Hallelujah Cina topa tunga padina ikut te Ivek pina mate Hei khom dia di ni o khani tum Hallelujah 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 Khut begin tua topa patoi zia ni Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Panabiyap yang natin sunga tuiswa na suatang ng piyato paminchanakin do tang ton tung tahin. Ungza sa katanwa tapate taupan sa taunil saksem-sem tahin. Hallelujah.
tàu pa apat kha tàu pa to lung dam akau kha kam le muk te oten thupa nga ta hen praise the Lord khatak sunga tàu pa ina na lunggul na nakitang samna hong piak kha ogas kha tàu pan ngi sang ya ta hen amen khut beng sia sia ni nei guai na mayung tayun la ong sia sia hey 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 not ngai sang hallelujah hallelujah khatak sunga mai tai ding amen tau pang piak ni pa sunga alung dam ding te hingya thiang tuni pen tau pang piak ni hi hallelujah adang denga thule la nen sunga nung pai lai na song khamai mai te phamo kai koi phot khatak sunga ni primasa talking ni ito pa vang le na to ke to pa patoi sia hallelujah to pa kamal kharung sim nom nge philipia lian li aneu som le kwana ana ka sep ito pa pasianin ama hauna to kizuin Chris Jesu hangin no te kitang samna khem teu hong peding hi hallelujah hallelujah nangarin nakip sak sia wow ito pa pasian bang chim ama hauna to kizuin Chris Jesu hangin no te kitang samna khem teu hong pe ding hi ogas kha sunga topan nakitang samna te nga sakta hen hallelujah dam lo te dam na hingiat ta hen kwa hangin Jesu hangin kwa hangin emo kai ve Jesu hangin adang hangi ke Jesu hangi ve o khut beng sia lai ni ne gwai ong khe sia sinwa na sung ma pan ong khiao na kam te ke ko tau pa tunga lungdam na in hallelujah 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 oh jun lai khasung tu ni le som ni le ni jun lai kha parin abei sa kha khem tewa na de ilo khem teu kinu seta he na wal kham lo khem teu kinu sengya ta he itaw pa na sunga hong lu the la adam lo teng dam saken la mavan lo na kong khem teu ngon saken la ama van dai tun peta he hallelujah Jesu hangin akilom nyat te himo khiang Jesu hangin nga nya ding te praise the Lord himo kai ve hitenga itang war pi khat zong mulu son mama tuning tung mo ke nak pita kina lungdam hange amen khut bina to muak sia di ni tuni tul ni le som ni le ning ki khom thak lim por pe mi te le mi thak am tengong dingun la khut bina to muak sia di ni bom sian ding dio kalai sai mai na piak sa tang wal ten kalai tam viang ei por khut beng sia lai wow khai le lung damang ei na ding nyu le lun la mate tom vei sung na ding nyu lai un la na khwa i kham khwai song in iten na mate in lama tua le hitenga na na u na minu ai song ina nungen na ding na hun tom no khat ki pen wa mangai khang no ten koi pan ding o anung pen o nung lama song mo ding lai le lo nang tu kuma akhat be nai mo ke mi pilam khong nei nin la na khut khon na van die ka le tang wa hong ki pan dieu le cái ven kamin kap suan khai cái trang kum som ni le kum khat som ni le khat ka lai sai tang wa lai mo tang wa la tang wa lai in la mana khwa koi tenga val vum pan mo lung da me to le nang hi tenga ko yaom maluri mial japan men mo pathang khen te khia mo bắt thằng ghen tệ lung da me le nung tun zo athak ma te tung thak mo lung da me le to pan thu pam piano khai ageya lom pa na tuo mo lom na tuo khai na le nang tu thei ta cái kamin bao đấy túng pa khwa vel var vum ma mo okay
นางทรงตุงทางมาเตลม tung ขายต้นน้ำนาวกิบังโม โอเคลงดำไม่เล็มีฮัลจาปันเมนะเย่ตัวปันทุปามเตียกสแกนโนตั้งวันไหลเต็มเตลมลงดำมังอาบานะไปเจ็ดสกุลลาKami Chin Khan Ma จินขันมัง Ka Khua Tui Mang นักขวดตุยมังโมโอเคนุ่งตุงทักมาเตลมมังตั้งวันไหลนี่ยา ทั้งวันหลายโมก็เลยใส่ลุงดำมานวมนะสายา No Ma นวมมาเฮียนนะทุบเปลวะลุงดำไม่เละนะตุกีโกเละอัศมาKami Ben Xian Lun Mang เสียนหลุนมังโนเย่คำขวางเกนโนลอมเกนกะเทเขดังมินเทล Khua Ben Pang Sak Mo ปังสัก Den Nau Singu Nau สิงูหนาวฮิตเตงะเป็นตุไลตักเนียงก็เกียงะไม่ได้เอาเกียงะอมฮีนะอังกิขบจิลนะไอ้นะมังโนตัวหินจานิตักบังซานักทุงเงินครับปะเฮมโอเคตัวปันทุพามเตียกสแกโนตั้งวันลายเยมาสองโมลงดำมาไม่เละอาสมา Kami band Kai Khan Se บังแอ Kai Khan Se กายคันซิง กายคันซิงโมนามาส่งลักให้เวลอมนาเมลิมุนวมเวอะไรใส่ซิง Tedim Pan ตดิมปันจายาอมมาเตเวนมุงอีปุนเอาเตยำขัดเฮียโตปันทุพามเตียกสแกนเอาซิงนังต้องตั้งวาลายมาเตซิงลงดำไม่เละอาสมะ Kami and Thon Siang แอนทอนสิอะไรใส่นว่าซิงตั้งยังเนี่ยกิสมอ Tedim Loy Ball Pan Hing ตดิมลอยบัวปันหมาโมเวนมุงเตเกียงหมาอมมาเตนะตั้งวาลายนายาปาปีขินนายา Thắng và lại ตั้งวาลายโมอะไรใส่กิจยันหมาหมอเกโนตั้งวาลวิเดอมคอมถึงได้เวฟโมkami pen nyalun mang hina kakam ko pen ngal bol hi งาบัว Tulatak นุมางมาเตลุงดำมามาเองหนูปีขินตาก็นงอินาเชรัสเรียซงอินวักนานากิมุคอมเขาไงเสียแตงอินมาเฮ Kami Ben Ngô Trình Khai งูได้คาย Xian งูเสียนคาย Các Khua Lang Giang นักวาลางซางนุตุ้นจะสอนนายา Thoát Ngay Lô Tung Sắc ตุงสักหม้อดำเอตั้งวันลายหม้อลมตั้งวันลายหม้อเบียบเพียงนวมนาสายา Ngồm Mai นวมมะหม้อตัวปันทุพามเปียเฮโนเล่ลุงดำนาตัวเล่ Kami Ben Tin Lam Bao จินลำเปาอ๋อ Khua Ben Cáp Lê Vàng กับเลยแหวงหม้อขอมเรียนนังจงตุงทักหม้อจีในขินหม้อในขินตาบังซาในตาหน้าทุมอาเมนนะจีนาตาเตโตปันดำน้ำเตียกสแกโนคอมเลียนสวักตนาวากิโนkami pen jinghuai mang จิงหวยมัง he mang kok มังกกหม้อ ka ko pen buan hin korpia om อ๋อนักคำขวเป็นบวนหินกอลเปียมหม้อ tulai tak ide pudua โปดัวหม้อนุ่งตุนจะสอนนายาสอนนายโล sonai do นุ่งฮักลายหม้อนุ่งฮักลายลุงดำบังเลยนุ่งฮักตัวปันเบะละเป้ Cái Xuân Khăn Lao ส่วนขันลล Ka Khua Tui Chen Lôi นักขวาตุยจินลุยลลปูเฮนะตั้งวันหลายโมลลวันลายจิเสร็จดิ่งไงนักคิมนักปามวัดเตดักเฮยแฟนก็จะตุงทักมาได้แล้วนังซองลงดำไม่เละตัวงาเตเบิลกิจเจียนมาเช่จริงเอาเงาเจียนไรใส่ฮิอะตอมนักก่อยโบวันละมาดิ่งสักลายโบ Kami lia bao tung ching ching ta hi เรียกเปาตุ้งจริงตาหม้ออะไรใส่น่าเสียเจนงอักลายหม้อบางไงเลียจิมันหม้อแค่น่ะเลียบางมังฮิลเซ่ก็อะไรใส่ไม่แต่หอยลอยเชียง
na nakwa koi tenga ตะกัวลางจางที่ปุ่มปอปีปั้น nakwa lang sam pi phum por pi pan kalai sai na nga zong ke chian deu sile na ong lai ya le nungak lai chilak nong lai ya nung gen ngam tam gen dau phamo ke en deng chiang ina chini mete lung da mangai le ching to pan to pam pya he no na tu le เก๋กับมีน้อยสันนวมนวมสัน oi san lun นวม nuam san lun อ้อยสันนวม oi san lun nuam san lun bang ya oi san nuam nuam oi san nuam mo nungak lai mo เอ na khwa ลางจาง lang giang pan mo nong tung thak ma de เอ โอเคตัวปันทุฟังเปียโนลุงดำไม่เล่นวามตัวปันทุฟังเปียโนอาสมา เก๋กำมินกับซ่านมุง กับขันมุง กับซ่านมุง กับสั้นมุง กับซ่านมุง กับสั้นมุง ก็เขามินเป็นมัวปีน่ะก็ละขังเกีย มัวปีคำคอมัวปีนักกอละขังเขียโมจินเล็กนาวโมกูน่าได้ถุงเงินสักเดียว ลุงดำเติมไหม ลุงดำไม่ไงขัดเวจิสินอขัดเวลุง ลุง ดำ ดำไม่กวย อะไรมอกันอดังเต็งซงนามินว่ากุ้งเทลวังทงเงสักยงโมลำกาลังไปแต่โมทุงเงินดังพอกเดินหิวเด่นเดียวเลยมีปีลำเงาเกลำเงาเรานุ่งตุนโซโลนุ่งตุนโลโซขบังซานี่บังซากุมบังซาไปเยี่ยมจีขัน เอ้กุมตุนเหล่าโซเป็นขาลีขางาของเย่ ตูกุมมีปั่นหรอโมตัวขัดเวนัยลงมา มา มากตัวแสงนะอามาเป็นอุณาวเซียนฮีมออามันนาวเซียนเจตักเจียงอาตุนเบลตุนบังจิตานี่อะไร อูเซียน นุงอักทุมต่อตุนเลียนเลอูเซียนกิไลตาลุงนั่นไม่เลยน่าตัวเลยนะตัวปันทุพามเตียกสักแค่โนอดินดินมานี่นะตัวปันสิหยงเตียกสักแมงตาเห็นอามาเตปอลงเตียกสักตายนี่หล่นแมงดิ้งกิสัมตายบ้องนะปีตากินะลุงดำยังเนมโนเบลจินของเดนเวโมข้าทักทุงเงินนาลามาจินของอีเดนแก่ที่หมอไกเวจานักทุงเงินขอตั้งวาลตั้มลมานุ่มไม่โตไม่ตักเชียงนงอักเตเบลอะไรสายกิปากลัวหิเซเน่เสร็จเสียมามวงอีแต่ของคุณอาเบงเสร็จเลยลุงดำยังนะองตุงทักเตยซนองกิขอมทักกิกเตยซงอีนะตัวปานักกิบังอีนะทุพาหงเตียเห็นละเบียกินองตุงซงเงียดดิ่งนะตัวปานะเสพเป็นเต็งเป็นเงียดตาเห็นนักพิทักกินะลุงดำมั่งใครเลยอบานะไปนี่นะเด้งตักเชียงอีนะเกยงดิ่งตัวนอนเหลาดิ่งกันมันบุลติงด้านใหม่นะไปโซกินะมาเตเอ็นตัวอาทุภาษาหนุนเชียงนะอเวกปินซอมตัวดิ่งยังตัวไม่นะกุงเย็นนปินะตัวปาทุภาตัวขัดทักอีโปลปีขัดทักทงเอ็นนิทุมตัวปานงโซปีเงียที่ฮาเลลูยาก็นวมนัสมามาหิวทงเอ็ดละนัวเมย์กำมันนิ้วละนัวเมย์ฮาเลลูยาเฮนะปัสสวนมังเตนูไว้แต่นูไปนะขัดทักอันตังทงเอ็นแต่งอนงวากอาตอกนี่อิจอนี่ไม่ได้ตัวนี้อนงวากปัสสวนมังเตนูปังดิงสินเฮโนอีเวกเป็นคนเบ็ดนาเป็นนี่กว่าดิงสินวาเลวส่วนมังเตเมนตัวปันทุพามเตียกสักตาเห็นก็อัตุยตัวอาหารตัวไว้คักเสียหิมัยก็คิดดูกอบเปียนเลยจงเกียรสักเซลนั่งอาคุยด้านของเจฟเซลินะมาเตป้าเปล่าบังเป็นมันละลุมาอามาอินะองคาฟาตินอามาจะลุงนวมตัวเราจะฟองเซตกิกีอาที่จงตุยน่าไว้คาฟูเฉลียนะทุพาหิมอกไอจากกินในคอมเสียหิมอกไอเฟ Praise the Lordอามันตุยเบกองอได้นะอุจิงโนวินะควรล้มมาไม่จะอันจงตุนสักหนึ่งจิเลียนะหนูไปจิเป็นตัวหิมอไกเวมอนะนั่นเองเสียหิงตั้มพิทักตุงโมกินะอาเปเคเตนตอมสลายลัวเห็นไม่ละมาตัวนั้นไอ้เละนักพิทักกินกุลายเจเห็นตัวปันทุพามเตียกสักเงียดแห่นงนักพิทักกินะลงดำยังตัวเจ้ากินะซานีนี่ตัวปันทุพามเตียนะกาลมัสซาทุงเงินนาเตจงปักไข่เต็นกวนนี่นะอักษบุจิมลิมมาตองวักเซนเวว
นุ่งกี่คอมเทียวยันนุสานหน่วมโอเมงดึงสินวัวคนเป็นนับไปแล้วดีนี่กว่าฮาเลลูยาอาเมนตัวปนาจะทำเป็นทุพาตองทุกสังเกตตาเห็นทำพิตักมานั่นเองมอตัวจงนบจิตะการหน่วมหมอคีทุ่งเอ็ดจงหน่วมมาอันนี้เน็กจังจงหน่วมหมอคีฮาเลลูยาตัวฮีนะตัวแต่เจนซานักทุ่งเอ็ดจงตั้งวัลนี่เละป้าปีขัดินะห้องสิงเงียตุยนะอินจวากองซอมากิลาฮิเลียนหมอไกเว Praise the Lord จวากเบกกองซอมีนะก็จัลเลียนน้องกี่คอมเทโลมาเดจัลเลียนอามียาจัลเลียนโตเซียนมังมาสิบุลาเซียนมังโตตาจังอินะปาเซียมอามาตึงทุมฮีนะนัสเซตักินะจานหักทุงเอ็นเตจงหงวากุยนะทุงเอ็ดกิปัดมันอันเนตัวคิดตักเตนักปีตะกาทุงเอ็นตัวคิดตักเจียงอดุไลเตนลูกีเขมาไกเวเอ็นอันเบกิโลเรบูลจงหงเตงียตุยนะท้ามาทุงเอ็ดจงนวมซานุงักตั้งวาลวิเวซอมทุมเลนิอินโตปาไมพากิจงเงียทีฮาเลลูยาจานหักินะโตปาไมพาออกัสคาดิงินะทุงเอ็ดนักกินเงียทินเกบังกับพวยอามาพวยพยังแค่ในตักเชียงมุงเตปอลโรมาเตปอลฮีอินะนุงักขัดจงปาลุจักกะลอมเต้นฮิลำแบกเงียดสันบอกคิดละมันนุงักเต้งมอไก่เชียงเอ็นไอจงทุงเอ็ดนี่นะกะทุงเอ็ดอุเลอดังงัดบังลงน่วมบิลเบลมอไกเวฮาเลลูยาก็น่าสวกตะเกจิของฮีนะตัวปานงต้นปีเงียดินตัวเละทั้งแต่โปลินก็ยิงสังตักแต่บ่ลงสุยดีเจลายกะไลใส่หมอเปียวมาจานักทุงเงินตุนยิงสังในงาฮิตาโนยิงสังในสักยาบ่ลงสุยลายดิ้งจีบอกเจ้าดิ้งในวิยมจีบ่ลงสุยปอนกี่ขอมเจ้ามาเฮียโมเอ็นะน่าสุยอุเลจงกี่ขอมเจ้าดิ้ง praise the Lord ทั้งอาคุดลำเจ้าจังดิ้งสินอลองจานักทุงเงินตอบดงทุงเงินนี่นะตัวคิดตักเจียงบ่ลงสุยฮิลายเวนุ่นยังต้องเป็นโมหิงะรถดิ้งกิสาตป้าบังดำมะไม่มอคีนังทรงกัจจีนาจิเราดิ้งดำจิงหยัดที่หมอกในเวตัวปันทุพามเตตาเฮนนับพิทักินนวมยังใครเล็กไว้เห็นอากิสัมลายอัมเลเสียไปนะเด้งตักเจียงอินะองสมโตดิ้งอ่ะมาเตะเกินตัวเจียงจีนีนะเชสควายาฮีทรงอินะทุจักสักดิ้งอัมลายเตเสียเตนะทรงองจะสักเห็นละตัวแต่เจนะทุปัสสานุนะจีบังอินะอภัยโตหินี่ขุดแบงคมเสียเนกไว้อาเมน
ข้าเสียงโทอมนาสวตังนาอมสิปัสยานมินองพัดเจเจตาเตโตปันทุพังเปียกสักตาเฮนฮาเลลูยาอะไรใส่ดิมจิจางเลยลำปนังไปแต่จงสิดำตะกังตุงสักเบียกเปียกนางลุยสักตัวเบียกปัสยานินมินทันนาเลปะตัวนาตังตาเฮนมุงโนจิงหวยมังองดิ่งเดียวขัดเวไม่เส้นลายที่นี่มุงโนเตลอมตัดดิ่งให้หมอไกเตโมก็เลยใส่มุงโนนักต้องทินพี่เดียวตุคอมเหลียในแบบเมาแต่แกมานะใจบ่คุณเป็ดนาตะมวกเสียนี่ปาเซลอย่าหมอไกแบบก็เลยใส่นะตัวเล่นายมาไตหนุ่ยอาหาตัดดิ่งให้ไตเบสป้าจงน่าเสลัวมอเอสตีปุ่มเสียนเบสน่าเสลัวแงกโนวันเนสเจสุมินต้องหมวกมาเงยมอแงกโนจงกางยิกแงกวันเนสฮิเลียนเว้เสียแต่ต่อปัสยันทุนักกุมนะนวมสมะมาเงยสิตัวแกนวมเงยอินะปัสยันนี่นะทุพังเปียนะเบียกเปียกนาลุงซิมโตโอโตอีเปียกคิดเสียงอินะตัวอินะในสาตจงเบียกเปียกนาเป็นหัวมีมันนี่นะมิวสิกเตจงกะตุนลาจลีเล่สมเลทุมลายเสียงโทชิมนาองในดิ่งนี่นะตัวคิดแต่สุมปิดนนาต่างต้มนาอาบเจลดิ่งเฮียงอินะกายคอมดิ่งนี่นะปาลังดูเปล่าปาทองขันส่วนปาทางได้ชินนี่รังเสียงนี่นะอีหุ่นหอมถอยมันนี่นะในสาบดิ่งแต่กะตุนักเล่มิวสิกเชียนเตะจงอิมเพรสชั่นอลชิปเตะจงกะตุปะดิ่งตัวเสียงนี่นะอากายคอมดีแต่จงไปปะหุ่นลาอินอมโลมหน้าปาหลังดูป่าอมเกเลปาโทนคันทางปีเจสเย่บอลลงทีมเก็บเต็นปาซัมดีนี่องไปเฟเดียวโทนทางปีอามาบังตุเนนอาตุงะยมหางะบอลลงกวนเหลียนะเป็นเป็นอามาไม้คิดตายงำโลหิเหลียนะไอ้เบ้โม่เอ็นะอีเก็บเต็นป่าเย็นนะเสมาไหมนาวชินเกลียกีมาเต้นหูนัวมาบวยเปียกมันหม้อตัวไหลตักตัวคิดเชียงอีนะขัดทักปากส่วนด่านส่งนัเสียสเปียกมันไงเด่นเชียงที่ตูข้าสมลีเล็กกัวบาดได้อมินหม้อยาดขากโลสงอมินชินตัวเต็งเปียกมันอากิโคมไทยเต้นมันนักกิใจปีโบสิงลามเต้ลิมตัวกิสวงให้เหลียนไอ้เว้หม้อเจสเซียเบียกินะสิงลามเตลิมตัวปากกิสวงเป็นอคัดเวไหนคดีงี้จีตัวปากสวงอัตนูจงตัวปันทุพังเปียกสักตาเฮนลายเสียงโทชิมนาในนี่สังกัมเตโอมาเซโรเนียกัมปอลปีเตปัสยันเฮปีนาหางินอเปียงทูกะหงเทสักหนวมฮีอาเมาเตอินฮักสันนาตัวมผู้ขาอินนักปีตะกินเจดนาทวงนาปีอินอาเมาเตจงมาฮิตาเซเลลุงดำมาไว้มันินเปียกนาลำสังะจิงเทมาอุฮีอาเมาเตนฮักสันนานักปีตะกินตัวกินจงมาฮิตาเซเลเปียกนาลำมะจิงเทมาอุฮีเจสเย่ปอลปีเต็มตอกที่บังไงมันนี่นะอีไลเสียงโทชิมนาอีตันเสียดาดิ่งนะตูปานทุฟ้าของเปียกสักตาเฮหาตินใจยันเสมแมงอินนัสเซปติงเขาบากปัสยันฮิรินมีหิงขัดทรงคบยาสุงามังทั้งดิงพาเห็นเราฮีมีหิงเปียงสักไปหิงเปียงสักไปป
mial thong in mial sunga ona min ul tapi ki hedin omu hi khat ve pa pai lo amau te ko ding in na aswa tang na ko to pa sinapi to pa sinapi dam na tu pa dam na tu pa sei su hong ta na tu pa ma ken mi nam kim pao nam kim te kyang ba kenin nam kim te kyang ba amau hin na di na pasian ni yam sang in abol sa te hon ding in ban kun nop ya ka ui hom si su dam na tu pa dam na tu pa sei su hong ka na tu pa wa ke na ta te solin tua tu pa ken ding in na ta te so in tua tu pa ken na sum to in malang thei na di malang thei na lung sim teng to nak pin chung et sakin na sat ke beu sei su nong tin ki king hi su nong tin sim kem pel to te do na pin tu ge sa kin na zat ke pel se su rong tin dam na tu pa na tu pa se su hong ta na tu pa ma ke ibyak pin ding ni na ta te solin tua tu pa ken ding in sim teng to nak min thung e sakin na sat ke peu sei su nong tin ti su nong tin ti lum dam na tu pa dam na tu pa sei su hong ta na tu pa ma ken ngi pang piak sa nei sa te ama khusung ap king ni to pa basian Julai kha chiang nong ton pi a August kha ni pi masa ni pi thak nong mu sang manina na tunga lung damin min kong pa to yu hi to pa tunina to pa biak piak na sunga nongom pi a phat na sunga nongom pi a kalungu ong nuam sakin ong no so sak nai manin natunga lungdamin namin kong pa toy uhi sidam na nong pia to pa sep na bol na te athupa nong piak te sung panina tunina to pa soma khat to ai songin misen to ai songin anpal to chit piang na to talent to pa pasen na mai pha ang song le ong se et na ta te thupa ong piak sakin la amau te in kwan sunga to pa piak khiat na a chupa lam tel sem sema nang ma hoi na amu na ta te ong suak sangia ta in to pa kasaku lama bangin to pa mi hing khat zong khom yal sunga amang thang ding phallo nei manina tunin misen na ka semua pa basian ko te kwan khete lo in ka ta to sol thei lo in thunget na toy song ina ka nei sa khem pe uto to pa basian nang ma mai pha song in
ขมังทั้งแต่ดิ่งอินมิเซนกะเขียดนาเตวกาซัดเข้มเปเจชูนังมันองดินกิกดิ่งในมันนี่นาตุงาลุงดามินามินของป้าตัวอยู่ฮีขมังทั้งมันนาฮิสักเอลลาขจีกำใจนาเลซาตานกำกิสุกเสียนาองฮิสักเงียตาอินตัวป้าสวขาเตกุมทักเตอดอนนาตาเตเจชุมินตอทุพากับยาอุฮีอามาเตกุมทักสุงาจิดำนาลุดำนาลุงนมนาสวตังนาดาวไปนากวลโซนาองเปียกสักเอลลานาตาปาต่างทางดงดาวเจชุมินตอทุพากับยาฮีต่างทองซาเปียงเจชุมินตอทุพากับยาฮีนูดิมลำบุงเจชุมินตอทุพากับยาอุฮีตัวปาจิดำนาลุดำนาดาวไปนากวลโซนาเลหมายละมะตัวปาบาเซียนขัดทักไอซงอินตัวปานหอยตัมปีตักเล่นนัดทักตัมปีตักตัวองดอนตัวไอละกุมตัมปีดามินชิดำนาลุดำนาขันสาวนานองเปียกสักนาดิ่งอินเจชุมินตอทุพากับยาอุฮีนองเปียกซาในเลลำเตะเข้มเป็นนกุศลอาปินนังมากำใจนาดิ่งนองจัดสักนาดิ่งอินเจชุมินสงนกุศลอาปินทุกองเงินความมีตัวปาบเซียนโอเมนลุงนาเมเลตุกิงนี่เลจิงหวยมั่งนังลัสดิกิ่งในยะอ๋อกิ่งมั่วเชียร์แมนก็เวลเชียร์แมนนี่เราใกล้จะเชียร์แมนแต่น้องเสียเท่าดิ่งยี่ใครเลยลุงดำมังไงไม่ได้เปียกเขียนนาจะโตพนองตนปีหินตามังนี่ตักเชนองกี่ขอมเดียเทเราหม้อเห็นหุ่นนังเอาหน้ามุงโนนี่ตักเชนหุ่นงามมงะเราน่าบังเองาเราหม้อเห็นอีหุ่นตำเตียนไอจามอมตัวเห็นนะบัดได้ทุ่งสักดีงมตัวดัชยังอินะบังไอตาปอลับดีงมเนคอมอมเสียปันซัลมอนลายดิงฮิมอกะฮิตักเตนี่ตักจะหุ่นดังอะไรอิจิมาอิเดียนุ่งเตลเซียมโซเดียตัวเฮียไม่เตตัวจิมาอินิโอนะตัวไอเกลอีหุ่นงสอดโตดิงไอมันามอเห็นเสียไปนะเห็นบัดได้แต่ทุ่งสักนาปอลปีอาบนาเลซัลมอนเนคอมอเวกปีนะอามังมาไก่ดิ่งินข้าเสียงทวีเตลาจันเซมดิ่งเลเสียปะหุ่นเป็นคนบรรดาตัวมวงนี่เลยฮัลโหลฮัลโหลดำเฮียกวยดำเฮียเลอินควันเตดำเฮียอินัสเซปนาหนวมิสายาองตุงทักเตลำกาลนงกิมลัวเฮียหนวมังอีสลอมกิจเนสลอมสลอมอ่างไอสลันขัดเวลาสลอมไฮไฟนักกิบยาโวกวยสลอมนบนาในอินควันนบางกวสงองตุงตาเฮนตัวจริงสังนัสลมเขียนนาขัดเวกตกีกาเลทางะลัวตัมลมะมาสลมิจีเป็นดำนักกิมีลุจังปันเคปิมุกดงนบนาดำนาสวดตักนาไดนาตัมจีตักินตัมิตัวสลมนบนาโอกัสข้าสงอินควนสุงเจดังตุงตาเฮนอีปอลพีสงตุงตาเฮนอีมินามสงตุงตาเฮนข้าไปขุดเบงเสียเซนกุบสักเสียเจนให้กวยทุดังดังเตยไปมาอินขัดนี่ทุมกะมุงไงนายเราทุบ้าขัดนี่ทุมกะมุงไงนายเราทุบ้ากะจังไงนายเราทุบ้ามีเต้นเปียงใจดิ่งทรงอบลุทุบ้าอับเปียงไงนายเราทุบ้าเตเจชูมินโตกะลาฮีขับไปไลกะมุงไงนายเราทุบ้ากะจังไงนายเราทุบ้ามีเต้นเปียงใจดิ่งทรงอบลุทุบ้าอับยังไงนายเราทุบาเตเจชูมินโตกะลาฮีขัดเวลาอุบนาตละลายดิ่งปุลากดิ่งกำมุไงนายเราทุบากะจังไงนายเราทุบามีเต้นเปียงใจดิ่งทรงอบเราทุบาอับยังไงนายเราทุบาเตเจชูมินโตกะลาฮีเอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาอิมุไงนายเราอิสินไงนายเราอมปีนายงะไงนายเราตัวปานออกัสข้าสงฆ์สังเกตตาเห็น
zoang alian tu manel som le guk na khoi sim tak chianga nidanga zo inga sa sai hangina inga ngei nai lo toba kamala khum ngau ngau na toban nga sang ya ta he nidanga diang sia sia lam sia sia na pichin toba hoi na song tam pi tak mukhin tua sang ina thuk zolai toba ong piang nai lo te August ka so toba pe ya ta he nidang in nitha lom lomin nga ma ngoi pa bang tuning pai le te chi pang sak ning ka china na se maya ina ma zong mo tong nei zong bak sao pian se bio ina ka khni khat tha tul thum wal tung e chilian ai be thang a lua kai be hallelujah nidanga inga ngei na lu thu bai chi te pen mu thein zong to dan hi toy tak siang ina odi ka se le tua za nga ing na ka se le tua za nga ing van ka zong le tua za meeting chia nidanga na met ma ma thupi na sak ma ma topa to lungdam na ko te sang ina a thupi zo tham lai topan August ka song be ta he hallelujah daina nopna ichi na sat lai to tak siang tu kha sung bang ben dam lo tampi takom ko in kon song dam lo nung ka sungina ai song in dam lo song khang na sung na ngona to pa na hoi nang musak ve ai manin nidanga idam lo la ya ong dam sak to akibang lo tu idam lo na hanga ong dam sak na sunga to pa na akibang lo ong kipulak na August ka song nga sang ya ta hen amen dam lo yom lai song nalung ke keyun in kwan kimin bia kina pai no ma pol khat dam lo ina kinusia yom phiala le song August ka sunga nidanga ong dam sak tak sianga ong piak lungdam na lungnom na te sang ina atupi zolai atuk zolai itopan ong nga sang ya ta he amen ina den asia David ongen ma bangin na i hunong sau khale pai to pa ni na now min up na polam belap so sorry sung lam panina to panong belap na mo now pai zong ki belap now zong ki belap sel ai manina papi te zo chiu dam nu pi te zo chiu dam ayang chidam mok te bekin to bang aking ai tuan lo to pa na hunatun sak tak cha ong pia ai manin ong pia to pa maya ap na ni no mi manina ong sam ningina amaya happy takidang payon la pulpit tunga ong ka ton la pamin pauza thang numin chinglo san pathang le nu san boy tung pana to pang piak tanu now min ching sian de khut beng sia sia ni ai guai thang pu le san boy het mina to pul bit tuang pai vo khut beng sia sia lai be wa guai now no welcome veang mo to ka lai sai nasema mai kilomisaya san boy pen thupi ma de anh yêu tên là gol te kai ke thei le hi pasian song na hoi lel ma te san boy to pa na tuak ding ang bol hi le alung tom ma le alung doi ma chi khong ngom kha ding ai ve no nu pa te khong na kien le chu mo lang ya lo khat na lom pan na nei le ding na lom nun na nei le ding toy tak chang ap khat 1 + 1 pen bang ita 1 ma chilian hallelujah ito pan toy tak chang in kwan pen ikim na hi nakbi tak lung dam hangina ihun ong saw lok na ding in mo ina ken lai sang mun kharong sim ningina to ki tak chang ina na nei ni khabai khu ben na pela ve wa gwai thang pu bang lung dam lo ki sai na achina ding thailo naw ne chil mo ke dong ka naw ne chil phok kai ve ampang za to noi anaw la munai lo naw ne khin chang tu khong thei ma lo ki le mai in lam te phong set zel na boy khema ma thang pu jong to dan nei to kina na pi tak lung dam hang ina ithunget na te to panong dong khut kim khekimin mitwak sa bil chim saina amelung musakin ni chi te to panong dong ai manin tuina pulpida ap the na ding un man pha anga hi hang nakpi takina lungdam hi hang ina lai san omun ning sim ning late namazale som ni le sagi tang thum
นุนตาเตเป็นตูปาตุงปนาเลสงเฮียตาปาเตเป็นอามาหงเปียกจุปาฮีฮีเอเฟซาเลียนกูกันเนวลีปาเตโอนาตาเตอูอาเหตุนาดิงินบอลเกอุนลาคริสเตียนไงนาโตกิตัวกินตายอินฮิลินปันตาอุนอิสมิคิอากัมมัลตูปานตุนียายาบดิกจิงเซียนเดอาดิงินะอาจากินาสะทาวนิสักินะนูเลปาดิงินะซงตูจุบางอยากสักตาเฮนนาวบนาเนนี่ต่อยหนิงโมขุดตัวมกี้ขุดเทียบยานินเจกิตอมปะมอกินะถุงเงินนี่เลยนะขุดองศาเพลนลามอโตจุบาเป็นนี่ตูปาลุงดำมงเอตูนี่อินะโอ้ตูปาเป็นเส้นทางปูเลสันบอยตุงปัญญานงเปียกตานูนับปูบิสยังดูสุงตุงะตูปาโตยเทียดีงินะถุงเงินนาเตองดองอินapa ilai una tu pa besian khut kim khe kimin midbak sabil chim san chidam takin na ong musakin sina pol pimite misyang ro te ule naw te khole tuite lom le gwal te chunge sak na ong dongin tunin nabiakin siang dong tun piongei tu pa besian lungdam ma ong o ching sian de jesu min do ba ka piau hi hinong piak satanaw namin tan na nawang let na dingin tubang piak sakin khanoi khan pain khangen la nule pate ki pa na lungdam na kazi nang maong lungdam sakta noong suak sakta in nule pate nakammalombangin nakammal to kizuin hilin tain pan ta ina nang malampiaton saksiam dingin tubang piak sakin tuni na polpi min sayen sungbe kilowin van tung tunolay bupi sungazong amin akigel te na dingin o pian chang na gumnga kitil na lampia nule pate na ong kaksong ngiat na din nule pate chang pule san boy zong tu pa nang man tha ong sakta in nong piak sa tanohang in lungdam na ko in namaya ong pepa kiangat namin chan na ading ina jesu min suang in ong apong anong ta kabiyak kapasyan o amen no mangi khut ben na pen ni guai lungdam mangi tu pan tu bang pia henoก็กิเลนนี่แหละสานบอยทางปูน้องมังงี้สานบอยเป็นกิเซนมากิเซนมาไม่นะอาคารสูงว่าเอลคนน้อยมีตาของถั่วสิสตินะเขาเสียเด็กกับเปล่าตักจะเสียเด็กเขาด้านถั่วก็ยิ่งว่านี่นะมังอ่ะบังสาหิจังอ่ะสุ่มตัวละตุงจีนังอ่อนเทมาเด้ทุบีสับเปลมาแกดินกับตุนตักจะกระซียังเกณฑ์มาสักแกตุนิสานบอยเดินกับไปวัวเลยอามาเอลคนน้อยวอกก็อีนะสุมของกิตัวสิเซติดานี่โอ้เจทุปีสับเปอุมาอินะมาเตอินะมาเลเซียนูป่าของอายมตักจะอินงักเตซงมาเตอตัวบังเนงของอันเตลสิเซตเดเป็นปับสาลเตลุงกิมเซียตัวบันนูเตจุบังเบตาเฮอิสันนั่นเอลกิเทยลวะอิสุมตังกุยมาเลของจิวะเลนับปับสาลเตลุงกิมโลดูไงเวตัวไอ้ตักจะนูเตนเป็นกิจยันตะกานาซีไปนาของมาเตนั่นเอเลยนาของนับภาษาดิ่งมาฮิเลเลนั่นเลยเข้มปุ่มมาเตภาษาเตออันลิมมาคิวันนับปีนะภาษาเตอสุ่มเต็งกุยออกมาเลยจีไปนั่นดิ่งเต็งของจิตเห็นมาเตอินเอกเนกของกิมังงิลเทฮีตัวเอ็มานี่นะอินกวนนี่สิเป็นทุปีฮีอาเมนนาวามนาตุงโตนินโตปันมิมัลกิมองค์พิตาเฮนลึงดามังอีอันนี้นะพลัมปันินาเบลับนาโมเดน่าอิเมเซตง่ายๆเตะตรงป่าข่ายสินะอีหุ่นang saw na ding ina na minuong samding kay manin akiswang lo takina pulpit tung ang dingon la mai tai siu siawen mi pite mote na en peun la tang en thon sing tang en thon sing lai tui tang pau dei tung val vum tang kap suan khai val vum sian lun mang pang sakดาลขันคายพมินเกียรติเกยเดเวเป็นงูเสียนคายลางซางยินลำมังซางตุยโอยสันนวมลางซางจิงหวยมังบวนมาเต้มังกกต้องไปไปดูเปาตุงจิงลางซางทังส้มซางลางซาง
ông tên ông phải ra chuyện mơ ông lâu xong ông khá đi yap điên mà thế tăng xin khăn mang túi mang thằng đa khai liền biếc thằng đa khai ê tua tiếng tay ông lâu tê xong áp khom điên đàn hình na ông thấy tiếng mà thế cái này lâu tiếng bếc mô làm nè phải vô lệ ê gwal khá tin kia gwal ni mô bol mi ten den tak chen na minwa ong sap thei na ding ama te za nak thugen ding sa nak thugen ding lam te vi ve le kilom go lian pi bang nuam lua ki sa ina mang yam chi le den ai sa ila sak na ha din zayon sem meng in na sep ding chi na sep ding tam luai changa i sep pi ja ja ding to panong puwa kai cha nuam lua hiang kha ve khut ben na pe se jane guai hallelujah hallelujah ina Paul pimiten na den takchang iki khop to takchang na sia te upate song ina Paul pimiten na minun lo nuam ding ai temo na min no na min kisap naw ong genun la mate Paul pimiten na chap te sak bole min no ha min no I min ngai pen mo en sing ilo na en sing ha en sing Siliane to be en mang càng tê băng phò không nghỉ mang càng tê bao giờ mà mấy kẻ chả mà đây ấy trong tuổi chỉ bồng lên en xin thì liền đi mang pi à bạn bê mo mang pi của bên nào bây giờ đi en xin mang pi tung bội en xin mang pi tung bội khai pu en xin mang pi tung bội khai pu mang nối vết bên sẽ không nhé en xí mang pí tung bối khai pu na chăm té vô lên sorry mang nấu mang cái mang liang khai nấu mo khát về lại na nghe này lâu en xí mang pí tung bối mang nấu khai pu khai puối na khai nấu mo khai nấu tôi chụp tệ bay piong mày ghé nó lẹ nuam san mo khát về ghé lại điếng lại lộn ngạc khi đâm điếng cú khai nấu san bang e nuam san tua tengah bel kei bang bela amat mặt khát le mặt nị khi cá ngà đính bò đan thì mò cái nghề nó sẽ thấy lúa chứ mang cốc khá về kiến lại nị quật nắng lên nắng kia ngày xuân mò ý khóa con khá về shop sale đi nghề quăng shop không biết ngày xuân lâu đi nãy con bò không biết ngày xuân lâu đi ý là kế băng cả khóa khôi việt lâu ý cái phong giật rõ mò ý là quay chỉ bằng kinh ngạc khi đi mà chi hình nghề cái xin không nị khát nị thum xin mang cái lại sai nạc xiêm thầy tạc tàu chơi mặt xồm có lẽ cuống à tàu chơi chính ta tôi chỉ phải liền điên chính ta chính ta na din na nang man tataki ka lai sai kuan mat za nga nuam teng khat be chi phei leo ni le mane ya khong na sep nop le pen min khong lor nga khul yei mo kat ni thum Sing ta khut beng sia jan bok sia jan e guai hallelujah lung dam ma amau ngai no teng hanga ko pen anui zia kai ve wa no teng nung tun mon khat ve nui zo ma lu kana sep teu gim lua no teng nun tak chang mai tai ke toi tak cha ko zong khat ve nui san di vo lung dam lu hangi Paul pi tam pi ta kom Malaysia ai zong ina
จะเสียพอลปีกิอาบดินงเข็นสันมันนักปีตะกินะลุงดำมาองจิมาเดพอลปีบุกตางอินะเกนงเกนหินินะพอลปีกิอาบเตไอโตปามายาคุกดินินมาเดอุปาเตเสียเตอินะขุดองอดีงาชุงเอสักดิงโมอินะสาตักนาเลียนปีโตอิโตปามายาองคุกนินนุนลามาเดองคุกดินสุกุนลาอุปาเตเสียเตไปอินพอลปีมีเตนะขุดเตองซัลดิงยากุบงะกิเตลนายโลยมเลซงโตไปลายมันกุบงะกิเตลสักดิงดำโลของยมเลซงอีดำโลนาปันโตปันดำนางปดิงอีมาเตียงจังสักดิงอีลายมุนปันินะเจสุนุงซุยขจินุงซุยมวนไว้ตักสวกินะอิตุนตุนนามุนะขาขันโลนาเปียงสักอัตาเตสวนดิงอินะอีเวกปีนะทุบาปีไอนะมีปีนะขุดเตซาลินมาเตอุปาเตเสียเตนะขุดงะเทเตนะขุดงายนะทุงเงินนาในสังนี้ฮาเลลูยาตูบาบาเซียนลุงดำมะมาองเอตูปานวมะมาองเอตูนี่อินะโอ้กะกามุฮักสมะมาอินะกาเลสาทาวิทาวตังลักตูบาบาเซียนโอ้ฮัมสมะมาเนกเลโดนสิเลเตฮัมสมะมาอินกีดปีปีอินะนูเลปาเตงายปีปีมาอินกะขวากะตุยเตวกะอินกะเลวเตวกะกำกะเลวอินมาปีปีมาอินะอนุอัมสดิงอินโอ้สวตักใจนริงอินซีนะอินกัวนาดิงอินะฮิตังบาลเตฮินุงักเตโตบาบาเซียนมาเลเซียเลยตังไปฮีโตบาบาเซียนจิดัมตันงตนปีมันนวมมาองลำกาลหักสนาตัมปีเตลักะโตปาจิดัมลุดัมตะกินองตุนปีในมันนวมมาองเอโตปาตัวนี้นาตาเตทุบังเปียกสักตาอินอเปียงทักนายโลเตเปียนทักนามุนีเอ็นลาอเปียงทักษาเตปีจิงินขาซีนังมานุงซุยหอยสัวกินะอตุนตุนนาไปนามุนวันนังอาเดียกิจังเทข้าขันโลนาเปียงสันตามีมาขัดมงสวกสักตาอินอามาสวนมาบานว่าเสบอบอลนาดีงูบังกิมเข้มตัวโอ้องเลี้ยงดาวสักินลานนวันตุงมีเตนองเก็บสักินลาตาวันองลากสักตาอินต่างเอ็นทอนสิงใจชุมตระบากับพิยาฮีโอ้ต่างเป่าได้ตุงใจชุมตระบากับพิยาฮีต่างกับส่วนขายใจชุมตระบากับพิยาฮีต่างเซียนลุนมังใจชุมตระบากับพิยาฮีดาลขันขายใจชุมตระบากับพิยาฮีงูเซียนขายใจชุมตระบากับพิยาฮีกินลำมังใจชุมตระบากับพิยาฮีโอ้ยสานนวมใจชุมตระบากับพิยาฮีจิงหวยมังใจชุมตระบากับพิยาฮีเป่าตุงจิงเจชูมินตรบากับยาฮีทั้งส้มสางเจชูมินตรบากับยาฮีทั้งจินขันมังเจชูมินตรบากับยาฮีมังทั้งเจชูมินตรบากับยาฮีเลียนเบียกทั้งเจชูมินตรบากับยาฮีเอ็นทอนซิงเจชูมินตรบากับยาฮีเป่าเด็กตุงเจชูมินตรบากับยาฮีโตบาบาเซียนนาตาเตจิดัมตะกินะมาเลเซียเลยตั้งนงตุนพิอาโตบาบาเซียนamau te lungguk na ombangina nule pa ule nau te adingin patuam ngai takina Malaysia ong pai nau hangina to pa amau te lungguk na sangin atupi so tham atun pi te na ta te adingin sia nanggel sak ngelo ka hoi na ringu ka phat na ding onggel sak den pasian nahi na mimal khat kim tong kilang sakin la anasep na dingu amasuna maban wa adia kena hipol pima ma sunga song topa ko tema to kibangin nang masunga nuam sa in suwakta in gumga nailo ten gumga na damlo te damin pitching ina topa khazi nanga ding ina nung zui muan hoi aswa na munu topa ong suwak sak nya ta in sumnu sumpa lamina ule na nule pate apan pizo hu zong nya din na tate nang mantupa ong piak sak ta in nang manasep na so ko te to khut khat toy khat khai bangina na sem khom ding ina nong sol na umma bangin mountain zong ken sarai manin zomi Christian Assembly tung to ina kasep bang bangu to pa kahina bang wa to pa nuam ong sasakomin la to pa basen lo tin daw pai gwal so na lama ong ton pita in jesu min to maute tu pa pia in lungdam takina kasang uya nung ta kabya kapasiano amen amenคุณเบกเจเจนี่กวยลุงดำลูหังอีอินาเดนตักเสียงอินาอินตุงะเสียเตตกิมุดหิงโมตักความรักบางอีเดนเสียงอินาเดนเสียงอินาอินตุงะเสียหาวเตเสียทางตาเตเสียมาสิงนูเตเสียเดวิดเตตกิมุดหิงหังอาอีฟงนำบัตเตกิเปดิงอีวอทซับเตเฟซบุ๊กเตina na nasep pa zen zanu lesong
biak nong tung man pa lo khatei ding adiak ina na sem te op de nga pa lo asen pidan dana ki pai hi mo kai tak siang ina ko pol primi te na sunday ni op de na nga na ding ong de sakina thung e sak huiu na lungula le thakat tu na nga pa ke zong ina to ba biak piang na hi bangin lui khom noming chin na lungula le sani ni thungen te kyang a zong lai dal neu to ki pethein sia te message kha kin ma de ni pi ni oble ka nga na ding ai zong ina na genun la to ki tak chiang ina agam lap pe ka tung zong om ding anai chi ka sem zong om ding to bang tak cha sia te to na ki contact ding na na munwa sia te ong sam ngiat ding mo sumle pai te ki sam se lo hi nekle don ki sam se lo hi na na munu sia ten ong tel ben thu pi ma hi Malaysia chỉเป็นฮักษนาขัดกิตวกที่ส่วนกาซานกาขัดอินะดำลุนาขัดเบลส่งกิตวกเทเตตัวบางตักเชียงอินะไอเสียเตเป็นขาทูเบกังมาไกฮิโลวีนะตัวเตียซงอะตอมเป็นนะทุงเอสักปะเทียงคงเดลปะเทียซงอุนโมตัวกิตักเชียงอินะอิมินามมาไกเตซงมวนไว้มาอินะอามาเตซงนาจะสกุลจิตัวองค์ยาเต็งมาโตนับพิตักลุงดามังไงกวยจิงตาจิโตมันเรียนมอกิเตมาเดจิงตานะคุณลามลายสนอขัดเวกาลายสไตนังอาเบลกินักเจ็บเตมาดีไงเวนี่นะก็กระสังกับผิวจิงตาจีขัดนิดังนัดตุยทางขวาอมินะต้นเบลจูเอเซียนวมสมาไม่โมเล็งตรงเปล่าโนอีลายซมอูนูอีตาโมตนูนี่นะเกี่ยบังนังเจียมเตะปาเลียนนี่ไงจิงตานี่นะตัวปานตัวบางเปียเห็นละมโตขังโนเตลักมานักเกลปะดิ้งมุสองเดสักฮิวอาทักติงตัวบันทุบางปิตาเฮมอีปอลปีเป็นปอลปีตัวมกิกายขอมังอาขดตัวมกิกายขอมังอาไอซงอินะเดน่าขวายขังโนเตนองสักมาบันขัดเสียงโดอมนามุนะสุอัตักนาอมินเจซูกิตอยสังตัวอินะตัวลายมุนะตัวปาคุมนาตัวปาลิมนาตัวปาหินากิลังเขียหิฮาเลลูยาอีตัวปาเป็นปอลปีขัดอาดิงเบกสิงลามเตตวงสีเซนโลอินมินำขัดอาดิงเบกังสีโลอินCalvary mual tunga kilam nan na anei het lo e tengina tua singlam te punga amai pha zong khomina nuam isak thei pen ito pa hi na pena kilat tak na hi china ke bangina te china pang zel hing nidang tak chang ina Malaysia pasa ka sep khak nak ang tan tak nge china ka pai na ka ang tan mama ding khat china ka chep te hi ahang pen i khwate i pol pi te en le hang tuam viveki gom hanga singlam te hi na ong kilang sakhi hallelujah zani na lai ka simna sung khada pasien mi khadina pasien hoi na kilang sak pen penina chi na bangyam chi le khala tuam mi tuam pen pol pi sunga pasiamin phat khom na ki diam anun ta khop na ina pasien wanglet na kilang khesak pen penina pasien hoi na kilang khesak pen chi hallelujahตัวบังปอลเปียอมคายมันินอิงไงนาอิสยาไอซอนอากิบังโลตัมปีตะกอมดิงไอซอนสิงลามเตยเดนนากาเลกิกอมดิงฮีฮาเลลูยาลมกิงไอเตยลุงเล่นมาเอาตักเสียงอินะขัดเป็นมาเลเซียอมนิดังอาเตตุบังอุดาฟงเตดานอมโลมอกไอเสียงนิดังอาปอลขัดมาเลเซียมปอลขัดโกลก็ไม่ตักเสียงอิลุงซอนตักเสียงอินะลาปีนีมาเตขบเบมกิมนีเป็นอินบัวพุสวกตวงนีนะอิมิดมาเด้ก็อยากกิกอมคมสักนิยามจะขับปีตัวกิกอมคมสักนี้จิตใจเว้เอาอมนาวกิบังเล่านะปีน่าลุงสิมุกินายมาฮีฮาเลลูยาคริสเตียนเตงไงนะอิตัดดานเอกดานอิตอนดานกิลัมดังมาเพียรจงอินสิงลามเตมีส่วนตัวนากาเลอิลุงสิมเตกินายมาดีงาฮาเลลูยาลายสังโดสุงานังมานักกิดบังอินนาเวงเตนะอีตินนาทุบปีเตนะอีตินจิเป็นอิสุงาอัตตะกินะtheology อัทุกเป็นฮีอีนาอิสุงปานินะองค์กะเขดิงามีตัมปีตักในกีมีปามะตัวเยซูปัสยันเป็นอีนาปัสยันตักปีจีนาเป็นมุดเฮงฮีตัวดิ้งอินะตัวปานมีมาขักิมจุบังเปตาเฮนอินะกูเดน่าเสียปันตรงแกนี่นะมังกกไม่ได้มังกกตัวสิงสังทูนังเงินขอมินะอินะโมอินะไว้ตั้มมาเลยเตเกี่ยกับสามุนก็ไปมาเดี๋ยวนะล้างเสร็จเล็มละลินเจชินนักกิเกนงอินมาเตมังกงไปอินลามาเตบางยามจีเลยพูดปิดตุงไม้งาปะดิ่งคุณแบ่งเจนนี่กูไอ้ไปโอ
มุงเบลลุงกิมมามาเด้งอินลาเมนิง อาหารเป็นปัสเซมินผัดนัวมิงจีโมก็จะเตะต้องลำนังสวัสดิงโมปอลปีต้องเกียบนายลัวปัสเซมินผัดดีเงจิบารินะโอ้กะไลใส่ปอลปีจีเป็นใจสวยมอกโลยามพารุจีฮาเลลูยาองค์พระเจ้าลมนัสเตตักินะกองละสักดิ้งเป็นแค่ขาบเจนะแกโนเบลตัมพิตากมินกาลสักเป็นแต่จิปันนาโตกิจังความเจ้านี่ Senel tung ke khap ka dhong swak ka kwal sin na to panung ton pi chin lung mong takin ka pai lai ta Senel tung ke khap mang zel ka kwal sin na to panung tai san ta mo chin lung suang chân ne min ka lai takin Senel tung ke khap bong mang zel ka kwal sin na to panung tai san ta mo chin lung suang thân ne min ka lai takin to panung kwa nai zo ka kwal sin na kwang mialin ka pai nang chai lo gam mang in ting ko dim lam pi ka tot lai không gió tôm sát lô Asia lắm cô to kim ta không lên làm vì hắc xa cả tuôn chiang in cây hồng qua in làm tổ đồ tuôn đi tàu qua xin na quang bia lên tàu phải nắng cháy lâu gắm măng in linh tổ chim làm vì có còn lại nắng không gió tôm sát lắm Asia lắm cô to kim ta không lên làm vì hắc xa có tuôn chiang in cây hồng qua in làm tổ đồ tuôn đi cảm ơn mày có mang ý tụ ban atanu tụ ban ka sakta he Ekia bekina ongzo tom saklowina adiakina haksat na itu atsiang da na itu atak siang ina itu pa ea dia thupit na tel dia khiang hallelujah na pangte na anup saklai tak nule pate ong phok lo khadinga adiakina pate bang pen bahun tak chang ong phok yam chi le allah u tak siang ina pa ang sung ong giden na na ong payo hi van tungai pa pen ik yau tao tak siang i thanem tak siang
โฮมิกิสักตักเชียงอินะอามาตกิกำลาเซมเซมดิ่งโลโซอินอามาลำอินะเซมเซมดิ่งโซฮีฮาเลลูยาอิสุมเลปายเตอิสุมจัดของกิสินโลตักเชียงอินกวนสุงะนัดนาสัตนาขององตุนตักเชียงอินะอินัดนาเต็นตัวปาตัวองกิกำลาสักโลโซอินตัวปาตัวองกินายสักไอดิ่งนาปิตักตุพีฮีพันนาลาอิซักนาอุมมะบังอินะอิควาลซินนาเลตุงหักสัตนาขัดเวลนบนาขัดเวลนบนามาโตขัดเวลปะตัวนาขัดเวลเกนเสียนาขัดเวลพัดนาขัดเวลโกเสียนาเอามะฮิฮิเตขัดเวลโลจินนาขัดเวลโลสับนาอมดิงีขัดเวลตักเจียงนาจิดามะไม่นาตัวปาบังพอกขลุ่ยเลียงอินขัดเวลดำเฮ็ดลวินะอิลุบนามุนตุงปานินะอิลุงซิมตอมเข้มเปลตัวปากาลสับปินะไอ้ทรงอินะขัดเวลgal sapi bial teleng late la pan tu pa ka gal sapa haleluya aman amul siang do panong zahi chi haleluya bang mangai zong au te nau te itwa thule la khem pe te na tu pa tong kinai sak ta hen august kha sunga itu pan zong lungul pen pen ni na ama to ikinai ding ma ong lungul pen hi bang hang ina thubang pia hiam chi le ama it na tel sem sem ama to ikinai zok sem sem ding ade mana thubang pia hiองดำสักฮีฮาเลลูยาองลุงกิมสักองลุงนำองลุงนวมสักฮีลาเตลาดปานะทุพานำจินมูฟานลายบนกระทาหัดที่นาริงบังเจตาทุพานำจินเกนองเปียฮิจีตัวบันทุบางเปียงนาเป็นอีฮัดเซมเซมนาริงฮิโซฮีฮาเลลูยาองดำสักนาเปไอไนเตลเซมเซมโซกนาริงฮีฮาเลลูยามูฟานลายบังไอทาที่นาริงอินทุพานำจินองเปียเป็นอิโตปาฮีตัวนี้อิโตปาหอยดัวฮีนักปีตักลุงดำหังอย่าชุจักสักนาขัดมังกิลลายอินะไมเคิลนูปีทุสินนาอามันบ้านนูเต็งคุณลามสินวอลเล่อามันพม่าบ้านนูเต็งคุณลามมาคุณเบงอดังเต็งอินะคุณเบตนาเปเซียเซียนี่กวยคุณเบงเซียเซียคุณเบงเซียเซียเฮ้อินะนูเตอามันบ้านนูเตมาเรสกูมาเตทุสินนาอมดิงอินะมีเดียเต้นงูใช่เลยสวดใช่เลยโมอีโพสตาเตอตักนี่นายเกี่ยวพิลซงน่ะสวกสักนะอีทามเทเบิลเตมาเดตัวเต็มจะขัดกิไม่เสร็จนั่นนี่นี่นะน่ะลบอุยานูเตลบจิลิมลิมโมนะกำมุตวันคันโบลบจิโบเสียมาล้วนไปตักจะอาเมนจิโบจีดามาเดไอ้บอลบางจีเดนูเข้มเปลขัดไว้ลายลบขัดไว้จิไลโบลบลบมาดินตัวปันตุบังเปตาเฮนเกบังขัดทักจุงเอ็ดเป็นนูเตเบกจุงเองสักไกเวตัวปาเมาเตสุงลบมานาขัดกวนสิโนจีไกเวตัวดินตัวปันตุบังเปียเฮนนูเตนุ่งกีบอลตักจังอินกวนสุงก็อัมมันจิไปเวเลยจีน่าดิ่งอมนอนโลอินสวกยมนวมนอนโลกีวักมังนัวไม่เวตัวเราดินตัวปันตุบังเปียเฮนบงนวกขอบังโลดีตัวบันบังเปียเฮนบงนวกเป็นสีนาดีงมเบลอีนะอันวกโลตักจังมาตายวิ่งเวงนะมาแต่ตุงวิ่งเวงสีดานีนะนูเตปอลพิสุงะอินควันสุงะมาแต่นูเตมันทานงสานุตักจังอินะอิมินัมดามินอิปอลพิดามินอินควันดามีตัวหางอินะอามันผ่านนูองกิจิฮาเลลูยานวมยาทีโยนาขัดของอันนูเตของนับวมเบลเบาเล็กกิจจักยิกนวมไปเวเขาไปนาดิ่งขัดกับวันขัดมังงิลเวงอฟงมังงิลปักเวงอเจนฟงเขากิมังงิลเปลมาลอยเวสอดยมนวมลูตัวบ้านนูเคยมองเตอร์เสียมสักตาเฮนับภาษาบังบวยมาดิ่งทรงเฮาปีมันลูดิ่งพมอลูนังไม้ไตเสียวเสียนอมตักเจียงอาเป็นเบลในหลังตัวดิ่งเป็นในขัดของกิตุเทจิดาในเวนูเตทุปิดดันเป็นตัวซาดงฮีตัวมันนี่นะอิทุปิดนะอดังได้เกี่ยวพิจารณาอินูอิทุปิดนะอิเตลนะดิ่งนะโปรแกรมไอดิ่งนะตัวปัจจุบันเปียกสักตาเห็นเนื้อรวยนะเก่งเงินเจ้าหนึ่งอินมอยเสียอโปสตาเป็นมาเตอโปสตาเป็นสวกสักสินวอลเลอิเสียเตมินก็ต้องมังกิลเทไกเตโมอินะนี่กว่าเป็นมังจักจังไอตากวยส้มเลขัดตันีนะเบียกอินะอากิยักเงียดานงกวนนะดิ่งนะถูกเงินฮีโมไอ้ตรงยังมันแกงจิตเตจงเป่าหลับอารมณ์เทลูดิ้งนะอีหุ่นนี่เสดานเป็นหุ่นทุมกินเอหุ่นลีกินเอนะหุ่นทุมนาบังเบอร์นับวยหลวตาเลอาณาฮิขอลเกไอ้ตรงนี้นะ
หุนทุมในหางอาจจะเป็นโมตัวหุนทุมเต็งไม่เสร็จนางในปักนิ่งนะตัวหุนทุมเต็งเป็นบังจิดานักเห็นเขียยามชีเล่ตัวหุนทุมเต็งเป็นจิงสังหุนขัดในนิตาหีนะ subject เสียสกิหีนะโมเสียสกิหีนะไอ้ตรงนี้นะ subject กุกยามขัดของขีขดิ่งโมsubject ละมาไปเงียดดิ่งมาเด้ฮีละกุกขีดิ่งนี่นะตัวลายมุนะอิเสียดิ่งเตเป็นเสียเปล่าเลี้ยมมุงโตเด่นก็เกี่ยวกี่กุละเอ็นกิกมันแกงนี่นะมันเกกิกทำเทโลโมอามาตรงขอสินลาฮีนะเสียเปล่าเลี้ยมมุงเกียงะองเกนสักเดียก็ได้มาเบลมันผ่านหนูทุลูโตหนูเตทางเปียกสกินชีนะอิงเงตนาฮีมันหุ่นเปียกเทเลตัวเป็นหุ่นมาสเปนเปนะมันผ่านหนูเตจิทุลูโตดีงาตัวคิดตักเสียงอินะเสียหนูReverend Dr. Die Name โมเสียหนู Die Name อินะตัวคิดตักเสียนะในนิตาโมหุ่นกัดเป็นในนิตาอินะตัวมันนี่นะพอหลับนั่งสนใจลงนั่งดิ่งจิงสมกิกปักนิ่งนะจิงสังในสมเล่อลังปันกิปันดิ่งอีไงนะมาเตะอีไตมิงคาไรเวโมตัวแต่จันทร์ที่นั่นเดียวในสมเล่อลังกิปันสักินะในนี่องค์อิตาวดิ่งมาเตะในสมเล่นี่เล่อลังมันดิ่งตัวกิตักเชียงอินะอันเนกนาโมอุปาเตยทรงอินะปาปีลำเตอันลิมมะนหวนดิ่งอันองเปสิเสดิ่งโมนัดูด่านนาโอดาเสียมาเตเฮนะตัวคิดตักเสียงอินะหุ่นขัดกิปันเลวดิ่งอินะในนี่มาสอดดิ่งอินะตัวเป็นนี่ตากลำในนี่ปันในลีโมในนี่ปันในลีตัวคิดตักเสียงอินะโตกับหุ่นเนียงตุยโดนหุ่นโมเนียงตุยโดนหุ่นอมดิ่งอินะนี่ตากลำมาที่ขาเขียนนายส่งอินะติจเมรีนาฮูปิงโมมันลอมงในเละหิดิงในเกล้าหิดิงอินะตัวเป็นไลฟ์ส่งขาใส่ลวดอมกินจีนะบางนั่งไอเดียในบางหิดิงจีนะตัวเป็นในคัดเลลังซุงในดีเลอลังปันในกุกเลลังกิกาลตันโมกิมอลนาไอส่งมาได้ข่าวกิสุของไอส่งนูปีเตกิกเฟลโลชิพนะโมไอเกียเลอามาบางไอเดียงในเดียมเทลโมอินะเตนตันเปียกลำเบลพมอกเกียมันนับวยเกจานับวยเปียกมากเกลเตนตันเปียกลำเสียปีสกิน subject ต่อเตนตันเป็นยังไงเทตัวลำนับวยกูโลฮีจีนักนับไอคักขินิงโมอินะนังอาดิงเป็นอามาโตมาเตลุงซิมลำอันวากนาไอสองมาเตกิเฟลชิปนาตัวด้านลำงูซาปินจีนันเกนิงอามังมาไกดันดานดิ้งตัวกิตักเสียงอินะนิตากลำในกุกเลลังปันในสกีเลสอมนี่เลงาจีนะตัวเทเบิลทำเทเบิลอมินเช่นนิตากันเนคุณตัวกิตักจังนาจานเป็นในเกียรติมาเตอิไตมิงมาฮีในเกียรติปันินะในสอมตันโมอินะหุ่นขัดละแล้วทิ้งตัวตักจังเบียกินนักยังมันเกยส่งอินเจ้ามันดิ่งในเวอีกขบงี้นะด้านในจามโมยักษ์ที่ว่าอามาเก่งกี่หุ่นงาเวทเก่งไอเจเลเซนปีกี่นาวเตโตนัจอาเลซงตัวหุ่นมันตักจักกิจเทโมตัวไอตักจังอินะไอซงอินะเกินทากงเปียงดอปินาเบลยักษ์เงียดอินลาจิงสังนังเลนังกิเซกิสินินลาฮิลายมุนักกิลูอินลานิทุมจานนิเบกก็อิโมโตปามาอิพากงซงชีเลจินเต็นตันขัดส่งนังอาเกยฟิลส่งอินกวักสวกเงียดเกนิเตจิเป็นมาเองฮาเลลูยาตัวดักจังกวนเขียอินหางเป็นนูเตส่งอินลามิเลบวยจิตาบวยมาฮิโลในวัวมาโตนัวขบตะกาบีซีเวจินูตัวดักจังฮิลายมุนองกิขาเคเพยดิงโมฮิลายมุนะนาวต้องยักเลลดิงอาจีหิงเอเกบังอินโมตัวเป็นฟอลเลนเตียเดนตักจังอุปาเตสยาเตไอส่งอินะนูปิโลเตงอินะนักกิกุมดิงอินะกิหูเทกิปันปีเทนักอมเละตัวอาเซมหนวมเตจงมาเดตูซานบังตักจังกิจองยาดิ่งอินะตัวลายมุนไอกิปยักเทนายเลยอันหวนโมไอเกลนาวปังเก็บปีโมไอเกลเลยตัวมาเดลุบนาบอลสักโมไอเพียลซงอินโมตัวกิตักจังอินะอันหวนดิ่งของกิซัมมาดิ่งมาเดอามามีตัวจะพายจีของโตหวนกูดิ่งฮินเปียนมอกินมาเดยาเป็นติชาพาโลวีเวจังอามาโตนี่นะตัวเจสุมินตัวกิซอนนัวเมียงอิสยาดิ่งเป็นได้ไหนเกนเสียเปล่าเรียนมุงดิ่งตัวคิดตักจันเสียมาได้เน่มาเตตัวคิดตักจังอินะขันเกนลายนิ่งอินะมังยิลคาเลงกลายเงินเวทปังนิ่ง
ตุงอาเป็นช่วยเซลัมเตกิจังโลโมอาหังเป็นหลักหลอกเขาเลยอามาจงบังอาหุนูเลยไอหุนกิตัวโลเซลไอมันนี่อามาจันลำเป็นอันขัดซอยนั่นละจันลำหุนขัดตาเป็นเนโมเห็นนะองเกนกิงนี่เลยเสียเปาเลียนมุงตัวคิดตักเจียงอินะเรเวนด็อกตาได้เนมเอวันทังคันเคนโมตัวคิดตักเจียงอินะเสียนูมันนูเสียลามินลอมนูโมตัวคิดตักเจียงอินะเรเวนเคนจิงอสุโรเสียสังปีนูมาได้สังกงาฮาเลลูยาอาปอลปีมงยูอาปอลปีเกมมาได้เรเวนเคนจิงตัวคิดตักเจียงเสียนูลำนูนี่ดังอินตุงครูไซในลายาจิเมกกยินนูบานีต้องไปเป็นโมอามาเป็นตัวละมาเอ็กซ์พาร์ตมาเฮนะอินสุงนูปีเลจิดัมนาจิหอยจงมาเดตัวติงินะอิจาลฮีตัวคิดตักจากเคเบิลสิ่งอมโลกนากัวจิดานฮีนะเกยองเสียเตนะมากายเตนะเกยจงเกลสักินะเกียเบลยินะกีอาบนาของไอจงมาเดไอเกียละอิสินสาติงนัทงะติงของเชร์กิกไอจงมาเดตัวเวิร์กช็อปของฮิเลลคายน์เตะ subject อินทรงไปของเราคดีมาเตะเห็นนะตัวส่วนหุ่นเป็นในส้มและลังปันนะส้มและนี่และลังตันนิตาคุณเป็นในนิปันในลีกิกาลซานหุ่นเป็นในเกียรติปันนะในส้มไอมันนี่นะตัวไอเทียเละตัวองค์กางเงียดดีงินะเบียกินะน้องไปนาดีงินะอดียกันหนูเตโมทากิเป็นวามังงีอินะอามันพาหนูเตมาดสกูชีนะเย็นมาบังอินะที่เป็นน้องเป็นเห็ดหลกนาดีงี้นะเกี่ยบางองเกนนวมซ้อนองเกนนวมพาเองอ่างเป็นโปลปีนะโปรแกรมดังนูเตียเรื่องกี่บอลปีโซนนโลคดีไงมันอินโมที่โปรแกรมเป็นน้องเกียลหำตั้งนาดีงี้นะตัวเงินนวมิงตัวคิดตัดจันนะกลุงสิมางมทรงนุงอักเตของตัวเกียลนบเละอดียกินนุงอักเตเดนะมังกกเตของทรงมาเตเฮ้นะภาษาในเด็กดีงี้มองไอเตควรพิวเล็กหอยน่าเศร้ายากไว้หอยสั่งมาเตตัวเตต้องน่าอู้ตัวองไปอุ่นนุงอักเตอาหารเป็นสีภาษาในขีดจังกิกายตาอินุงอักกิตังมาลายสินดิ้งเต็งอิหลับนอนเราเดียวของตักเจียงเต็นตันกิลิมยักษ์สันเกอมเทียเวโมตัวตักเจียงอินะนุงอักลายตังมาลายทุสินดิ้งหอยเตวีเวฮีอินะไล่ปนาเบลกิขาดิ้งไอจงไล่เบกน้ำม่วงเฮ็ดกินไปเงียดินนุงาปาปีเต็นตานานูปีเต็นทางอาชีนะมาเดนับปัสสลินอินปันไดนเลอริงลุงคำเกนนังเป็นเบียกินหังไปดิ่งอาเมนตัวเดียกิโซลินตัวบันทุบังเปียเฮนตัวสินีนะอีปอลปีปอลละมาจองยาขลุ่ยอย่างอาหารเป็นอีปอลปีสวยโปรแกรมมีมอกไอมันปอลปีมีหนูเตเป็นองกิงเอกบอลหนวมมาเดเห็นฮะตั้มง่ายๆเล่งส่งขัดวิเลมโลเทียเตจิตโมอาดังอาเตียดิ้งในไลฟ์กิขาดิ้งเจมันนี่นะตัวเกี่ยกลุงสวัสตัวเบกน้องแม่โมปอลพีจีเป็นขัดไวซาร์มอนของตัวอามันเซียวฮิโลไอเจียงจีซีตั้มปีตะเอียดตักเจียงเดน่าปอลพีของอาบเสียจันวมมาอีเวมากายเตโตปันโฮปีตาเฮนอินาเซปดิ้งกิเบลับเซมไอตักเจียงอินขะดะเทกันนิโลอารมณ์มาเลยอุเตนาเตโตปันโฮปีตาเฮพอไปมีของกิเบลับเซมเอมากายเตของดัวดับเซมตัวบางอินอมโลดินตัวปันทุพังเปตาเฮอิเซปเดียกิเบลับเซมฮีขัดวีตัวจะเขยเกี่ยบังตัวองหยาบเตบังเกี่ยเบกีทูบังองเงินไปดิ่งกี่หลังกี่ขอมพอดุนหลังหยาบไหนกี่วงจิลายดิ่งไกเวนักเข็นสักกิตักจังหยาบปนินเจแกกะเขาปีเตบังเงินตัวนั้นเกนเซเลโมลำพอฮัตเตบังลำนังสระอพอลปีดังเด็กลูกเลี้ยงจิบหายจิบเพียลไม่ดิ่งไงเวกจีนมาปอลปีจีเป็นขัดเวกิขบเจียวช่างอาตัวอามันนี่ละว่าพาร์โพสดรีเวนจีอีกิมนาอิตุบนานองตัวซอนดีไงเลยเป็นตุนีเบกตบเพียงโซโลพีอีกิมนาโตอีขัลซอนกูลีฮาเลลูยาตัวไอ้ตักเสียงอินะตัวดีงินะปีจิงดีนะทากิเป็นวามียงตัวบานจุบางเปียเฮนทุงเอ็นเตนทุงเอ็นดิ้งเฮาเซมเฮียงมากายเตนมากายดิ้งเฮาเซมเฮียงคอลมันดิ้งอิโลเฮียงตัวบานจุบางเปตาเฮนตัวไอ้ตักเสียงนักพิยักเจนามุนอากิเปริงนะทรงใจสุมินตองเจ้าหนัวมิงอินะตัวแต่งของอิตาเจอีเฟกปีน่ะอีไลสังโตเตลตัวเงี้ยที่น่าไลสังโตโปเทนดิ้งตัวคอมเนี่ยแหละ
pasien kamal birthday จงผมลายมาเตตัวซิมพพเนี่ยมาตัวข้าทักปอลปีจีเป็นตัวด้านฮิปาเลียนไอเวอีเกนนบเต็งเกนเจ้าเทโลอายังตัวเต็งฮิเป็นปอลปีฮินายมอกีฮาเลลูยาปอลเป็นมินิสทรีเบคิโลจีนายฮิปาเลียนมอกีเกนอิสยาเตหงขัดไปเป็นนักเกนเทน่ะปูลปินเลียนเบกมิดส่วนนักอดังติงตัวที่เจ้านุ่งจีอุเป็นขัดไปเล็มเกยวิโอจีนโมเฮนะตัวดักจังอินะปอลปีอิจิเป็นเตลมาเลยหังอีไวพวกนัวมีอิเซปดานนัวมีกิเตลเซียมปาเลียนียงฮาเลลูยาครูเซดานของเบกตัวตักจังอาบังเดียให้จักอะไรจีของอมปาดิ่งไงตัวเต็กิสักเสียโมจีของอมดิ่งไงเวปอลปีอิจิเปอันนึงตองขัดเววิเลฮิสันดิ้งขัดเววิเลฮินิมเนมอากูลหุ่นตัมปีตะกอมโมตัวอิมันนี่นะตัวเตะกิเตลเซียมดิ้งนาวปังเตะของบวยง่ายๆเซลดิ้งจากง่ายๆดิ้งฮิตาเลตัวเต็งเข้มเปิดทวกซัวอุปาเซมตันซัวนูปีมากายเซมซัวปาซาเซมโจจิเป็นอันเอวเป็นเดตต้นคอมเทขินไอตักจับปีจริงจีนาฮิโซฮีตัวปานมีมาขัดกิมจุบังเปตาเฮงมาเตเลียนกุกนาตัวนี้เป็นทูสงตั้มปีตักเกนดิ้งสององค์กิ่งเก่งไอสองนี้นะอะไรเสียงดูมาซิมคอมเล่งจิลุงกุกไก่มันินมาเตเลียนกุกอันเอวส้มนี่เลยกุกปานินะส้มชุมเลลีอตอบตันมาเตลายเสียงดูอพอลโลเตนนฟงปานินะอมเลสงมาเตฟงปันเอ็นเลลนิโมอินะองค์หยาบทักเตสงลายเสียงดูอะไรปานินตัวปันจุบังเปตาเฮนโมนักสุมมาสเปนโตลายเสียงดูพุทธิลามตัวดิมลิมสินดีนี่กวยลับตัวลุงสอดตามมาเตตัวปาดูบางเปียเฮนตัวปาดูบางเปียเฮนขัดไปเวลาฉันรู้พุทธว่าสมวยด้านักอักกิเลมูหุนอมเทตักเตขัดไปเขาอิกิลับสักเป็นอลามอตอยโลเตนอตอยเตจิงโซดิงฮาเลลูยาอักกิคอมโลเตอักกิคอมเตจิงโซดิงซุยโซดิงจีเดนาหิงยาชีโมตัวมันตัวนี้นุ่งพวกเกขักเซนเลซงอักกิกจะปปะเลียนนี่ตัวปาดูบางเปตาเฮนอาเมนบางยามจิเลลายสังดูเป็นยาลายตะกินตัวแล้วยาลูกตักจะมันองพอดีงาองตัวดีงี้อีเวกปีนะอากิตัวกินสิมคอมนิโมมาเตเลียนกุกอันเอลซอมดีเลยกุกปาตอบดงขัดนิทุมวานาอเลงภาษาเตงไอสุนดิอุนอามาเตอินขายตุโลอันทรงละโลซาลสุงทรงขลโลนับปีอินวานตุงอาอมนับปาอุนตัวเตอเนกดีงูตามาสักโลฮีตัวภาษาเตสางอินโนเตมันภาษาธรรมเตคิโลนาฮิวฮิยามนาลุงฮีโมมนุนกว่าอินอาคานุกุมบังซะสดโตเทนาฮิวฮิยามบางหางอินปวนสิลดิงลุงฮิโมนาฮิวฮิยามกำละกาอมปากเตอนุนตากเสียงไงสุนดิอุนอามาวเตอินอามาวอดีงินนาละเซมโลข้าวทรงเคกโลนับปีอินอาฮาวมาโซโลมอนนงดอาหอยเปนินอากิเซบเสียงอินทรงฮีปากเตบานโซนายโลลาฮีตัวฮีเสียงอินตูนินเฮงินอาซิงเจียงมาอินเมยคูกะอากิคูลตุมเลลฮีกำลักโลปาเตปัสยานินปวนสิลกวนอหิเลโนเตหงลิมงดสดิงอหิมันินนูบนาอุอเนวมาอหิตัวหิมันินบังเนดีงาบังโดนดีงาบังสิลดิงยามจินลุงหิมอโลเกยุนเจนเตลมีเตอินลุงหิมอเปนินอเนเตอุหิบังเตอหิหินาเตเข้มเปียวนักกิสับลำตะกูวานตุงอาอมนาปาอุนอาเทหีทุดังเข้มเปียวสางินปัสยานุกนาเลอามาเดนานาซุยเทนดิงทุพิงไงสุดมาสะโซอุนตัวฮิเลฮีนากิสับดังเตเข้มเปียวอุซงหงเปทัวเวเวดิงีตัวหิมันินสิงเจียงหุนาดิงมาลุงคำมาสกิอุนสิงเจียงถูดิงอามาถูอินอมสักเลลุนตูนีถูเป็นตูนีถูมาโตเบยสกุลลาลุงคำดิงเบลับเสกิอุนอาเมนอิซักกัมมัลเตขัดทักาดิงอินโตปานินกวนิบังกวยปอลพิษยาดาดิงอินะละมงลักองเฮาปีกัมมัลโตปานองสวกสักเนตาเฮนลุงทำไมเลยกวยตุกิกเนี่ยเลยนะตุกิกโมเลก
ka lai sai no mangi hilai sang do pen tu kha ading na to pan ong piak banginak nanga isuna ivek pia ding ina inla jong sim ke gina na lungai sin le chin lung himo na ina inun tak na mun ong lapa pa hi manin ilung himo na in ong khial sak ip kampa ong khial sak imu dan ong man lo sak ingai sut na ong nguk chip the toy manina hilai sang thomina dena patna lai sak man namu dan ong man sak dinga nangai sudan ong man sak dinga nakam pau dana ong lamong lak dinga nagam tat na lamong lak dingi haleluya ina lung himo na izo na ding ina hi pasien kamal atel hi hang badai te chipak ni badai te kanom lai amaya om thei teng pai pak vu ti te chipan na ma hi pa lian ei guai Ching sian lun cái tanu ye soan khen mang liên sum chin liên van bao sian siam ching lam niang ching dei chin nuam sian len sum zalian niang ngai huai gen khan tung man luan vung don sian kim kham zavan mang don kim ching it len man sian huai dim sian don Joseph chin van thang pao hang dim ngai mang zalian tual khochin nang muan sang thong za piang thang đâu dal chin hom ching mang lian thang niang đâu vung man san nuam thong sian piang thang ton khai pum suan nang pao son thang ching sian lem vak ching sian muan kham sian muan ching sian sang chin sian sang nang muan kim chin suan lang niang toi kim mang kholal cam xiên khoal hào xuân khoal thăng cáp muôn liên đầu khăm thăng liên ghén dim làm vùng hallelujah tâu pa namayang pula kungi tâu pa maya aminu asim khengiat bangina kinehiangi tâu pan sidam na ong piak sakina biakin ong tung sak kalai say ogas ka tam deu siu chia le kalai say ogas ka pe na mai lo nei mo ke mate om thei teng be khilai ve tua pen som li le kwa bang pha mo ina nak pi tak lung damangi ina khabe khu be na pe je ne guai na mai tai vo ina birthday ni chi de khong ma de lung dam ko na izat te ben nak pi tak chu pi bia ke nong bai ngia zong na me lu hoi thei ma mai august te na me lu hoi thei mo ke guai oi pe ni nang chi ze mina itu pai le sak na hi mo ke ven ma to ina happy birthday chi kom nia khat vi khat ni thum happy birthday khat vi lai happy birthday khat vi lai happy birthday Jesu min to kong pai hi na birthday khawa happy birthday chi ma banginan na lungu dam ma ta hen amen ina sia te upaten khut nga theten na ngaun la mo mi pi ten khut zalina guai to bol pi chi pen to den ai chi ma hi mo he na dam hi mo ki ve hang thuba ki pian ni guai na ko dong zal peun la ide sak thuba te amau te ding pai za ni guai vek pi na thuba pe khom ni le to ba ba sian lung da mung ei to pa tu ni in o ka pian ni te o to pa azang thei ding ina to pa chidam na ludam na pian kha te suan nang ma biak buk sang da ong tung sak to pa lung dam ong tu ni dam lo na toi song ina vai tuam to biak inong tung thei lo om le song to August ka sunga to pa aswa kem pe leitu aming khat ding ana swa khia sakha to pa ba sa om na mun wa sidap takin na don sakta in dam lo te to dam nang piak sakta in vai hak sa nei mi te vai na sian o na zang sakin la to pa ba sa masuna maban manom pi ta in adia ke thong sung khong ha mom le song swa tak che ning lam pi tiang hon sakta in to ni na to pa hilai muna birthday o to pa ba sa August wa swak teng laka ong ki khom theina ta te hangin nuwa mungei lungda mungei to pa a chialu damen la a khau damen la August ka swakem te te tunga na he pina tu pa aban ban ong tung sakta in o to pa ba sa tu pa som na lunggel na te tang tungen la a sep bang to pa hikum thak sunga to pa lo sing dau pain gwal zo kumus
สวกตาเฮดตัวบาบเสียกิมชัวกุตักเสียงนังมันพกสักตาอินโอ้ตัวบาจะกบเสียนนังมันหงเลียหงดาลสักตาอินเสียงโจมุนปนินาหุนาหงปวกสักตาอินไซออนปนินาตะปันปีนาองตุงสักตาอินนับโอ้อามาเตเบียกเบียกนาเข้มเปียวตัวปาองซานสักินละองพกสักตาอินอาเมลเบียกเบียกนาวเลอาเบียกเกียนนาเข้มเปียวตัวปาองซานสักตาอินตัวบาเสียนามาเตลุงซิมเดนาหงเปียกสักินละอัตุบาสมาเกลนาเตียวตัวปานามันตังตุงสักตาอินตัวนี้นาโอกัสกาสงอาสวกนาตาเตบาบเสียนซิดัมtagina adiak na biakin ong tung nata mi mal khatkim o ong tung zolo nata te hitale ito babasen biakin tunga na bangte laga omte akipan obde nga lo na sep na muna omte damlo zong kha zen zenang ki khom zolom le zong tu ni na to pa maute omom na muna nang ma dai na nang ma kyang panan nanop na ong piak sakin la mi mal khatkim te abade kumu abade kha te to pa alungdam khau suak ya lo chen adau pa gwal zo khau to pa sidam kuma sidam kha te ong suak sakta in si in nazar jesu min ta ba pian thong e sakanung ta ka bia ka basiano amen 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 no mangai nakilen bo na mai ta ko happy birthday na chivo ka lai sai pe ma ta zen si sia nop chi tak ta ku chi August ka table nop chipen mo ku che research dong te bang ile August ka bang je za tam zo de hiam chi khat ma te om khan che ke dong lam nang sape u ma nge to pen mo tam ma ma mo ku che ke pian kha bang January khai tak changa khwa vot lua hiam tam phalo ve August ka te pen tam ma na sa thei ma ma te tau ban tu bang pia hen la mo ena no mangi biakin atung the adia kina biakin ong tung thei te pen tau ba he pina tu pa hi lak pi tak lung damang ong tung thei lo te zong tau ba he pina tu pa ma angai u hi om na munwa tau ban tu bang piak sakta hen ilai sano simna om bangina tuni na tom no khathaka ding ina message kong puang no pina ilai sano simna sunga nalung himo nau hang ina chi nahak sat nawai kele nanun ta na hitan tom no chi khat akhan the jong ko om nai vuam ong che manina tu ni na ken kung phok sak no pina hi khathaka ding ina itopa nop na hallelujah itopa nop na tulai tang ilai sang do simpen korin masa korin ni na khong hi na polu la ya te vi ve hi na poluina idna le he pina hang to pasianina eite ma bangin aching lo pi atak lo pi ma pasian ta ding in akisang mi te de lai khak ki kina thu hilin tha pia in lam lakina lai khak sial sial bang na gen den yam chi de thu pha na pai de ni hallelujah thu ba pai tak siang ina bang to na pai yam chi le ito pa jesu le ipa pasian kyang panina nop sang na dai na tung wa ong tung ta hen na ching yan ya thi hallelujah ahang pen piang takin pasyenta sokin mi te na inun tak na lung himo na akisam te ke ya lung nop na akisam te yang to ban tu zanin tu sunal to lung nop na ong peta hen jesu zong acho ki khit tak siang na gilak zel zel na pina Thomas bang na lo pa lai tak siang ai zong ina inui pa te na atua banga lo thei zan zan te ong phok thei ma banga jesu adung zui te la Thomas na phok ma ma hiding event lo zel ai tak cha ma zong vak kilang zel nung zui Thomas na lo zel khat veibel vapai ki kina nung zui te kim sit sedina in suwa ki kha bilina thungenin lai takun jesu vapai na in sung te ki kal tale kong khak kal na te na jesu khak tan zo lo hi hallelujah ama balut pei ziau ina nop na nga taun smok hi to ban chana nga ta hen asisa khat ong tho ki kin asisa inui pa te khat ong tho ki kina ata te tunga aman pa pen khat
ควรสินเตนตาเตสินปากับพวกดิ่งบางอินองพวกดิ่งเลยบางองพวกต่ำเยซูนามานุงอาจุยเตอาศิคิดอัทอกคิดตักเสียงอินะอากิมสิเซลายตะกุนอัพวกมาสักเป็นนี่นะนบนางาตาอุนสิฮาเลลูยาปอลูยินซงอามาว่าไปอินเจนเตลมีเตียดินโตบันเกยตูจิงไซไลจะดูซิมนาสวลุงดำนาชูเกนดิ่งอินโรมาเลียนขันนาสวเกยองกิเซมันสินโตปาสับนาเตลมามาอิมารินอนุนตานาบุปปีตัวดินเข็นสัตปะเลียนี่นะเปปปะเลียนี่นะอามิปีเตลกะอมนอนลวินโตปาโซลบังบังอินข้าเสียงโตลำละนามุนมุนแบบไปนาเจนเตลมีเตลกะนวมตะเลนวมเกยตะเลหัมซาตะเลหัมซาเกยตะเลกินเนียลินกิเดเกยตะเลโตปาโซลนาฮิโมกไอมันินมังอินาแบบไปยาอาเรามีเตเจซูมนาทุบวะเกนปีนะทุมมีวาสวกสักินปอลปีวาพุดินมุนปอลขัดเตะขัดทุมอมปีนกุมนี่กุมขัดอมปีนะเอเวนเจลิสลงดำนาทุจานทุมจานลิเบกาเกนฮิโลวินอามาเตมาตัวอันเนตุยโดนก็มันอมปีนะปีจิงตายจีตักจันนุสยาอินติโมเตเตกงใจจัสเตกงไอซงอินะกวางอินะปอลพิมากายดิ้งกัวนี่นะอมวนตักจะมุนจังอะกำชักลันว่าไปคอยเซลาไอซงอินะอลุงซิมสุงะปัสยันทุมมีเตทุจุยเตเป็นมังเงยโลหิตัวไอ้ตักเสียงน่ะปอลูไลขากสีนะอามันไลเสียงโดบุษมเลยบุทุมบังองอาดินตัวเป็นกัวเตตัวอาริยมจิเลทุมมีเตเจสุขจิกุมปาเลโตปาสังสาปอลพีไอมาบังอาจะเสียปอลเปียกยามเนี่ยก็อีเชียพัดคมเนี่ยลามคมเนี่ยเดียงคมเนี่ยโตบาริมเปกคมเนี่ยสุงแคคมเนี่ยอินเนสาเตกมคมเนี่ยอันในเราเตอันวางเนี่ยสิโมเตดงตัวเตมเมย์กงเตอาดิ่งินสุงคมเนี่ยเชียอามาซงอาเซกดินอุปามากายเตกิกวนเนี่ยเชียปอลปีกิพุดดิมเดียมินะตัวปอลปีเตเป็นลายอาคากิกตักเชียงอินะอามันกอรินมาซาเลกันเนลทุมนาบังอ่ะอีป้าปัสยันเลโตป้าเยซูคริสต์อินโนเตตุงอ่ะดิกนาเลนบสักนาทุพังเปตาเฮนสิงห์ฮาเลลูยาทุมมีเตอิทุปีมีเตตุงอ่ะดิกนาเลนบสักนาทุพาอากิปะอิโซตอนตุงนินโตบันทุพังเปตาเฮนฮาเลลูยาดิกนาเลนบสักนาทุพังอ่ะตาอินจีนลานาเวนัตกาเตกียงออกัสขาสุงอาดินทุบานาเปเพย์เปาฮาเลลูยาดิกนาเลนบสังนาทุบายโตบาเยซูคริสต์กียงปันอีปาเปเซียนกียงปันในอินกวนส่วนนามาบานะนัสเซบนางตุงตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยานักกีไปไลฟ์บอกตุนนันุงนามายาเตกียงอันไปเร็วดิกนาเลนบสังนาทุบาอีโตบาเยซูกียงปันอีปาเปเซียนกียงปันนัสเซบนามันนามาส่วนนามาบานะองตุงตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาอุเตนาอุเตอีหอยลูนาเขากี่เกณฑ์สักเดียตัวปัสสับเตฮิโลฮิฮังนบนาเลดายนายงะเจนดีงะทุพาอากิไปเดียตัวบังสับเตหิงยาชีฮังตัวบันทุบังเปตาเฮตัวบันทุบังเปตาเฮนามังบังสักมามาตาเฮอีตัวปาเจสุขสิเลอีป้าเปเซียนเกียงปนังไปดิกนาเลนบสักนาทุบาโอกัสกาส่งตุงยะตาเฮอุเตนาอุเตเจสุมามันจะนุงซุยเตนักควอลดิงอีเวนโมบวกโลฮีอาชูยบวกโลฮีนบนางะตาอุนสิฮาเลลูยาเลยตุงมิงเตเปียกบังฮิโลเกยมานบนางะตาอุนสิฮาเลลูยาฮินบนานังเล็กยาริมบังจัดนังกิตังสมัยตั้มมาเดลียนกุกนาอิไลซันโดซิมนาสวลุงฮิโมนาเข้มเปลซิลเลตเตนเนกเลดอนดิ้งอินลุงฮิโมนาเบกเกนสุกาอหิซงอินะอิโตปานอากามาลสบังนักเกนยามจีเลโซโลมอนโตนักเกนเตหิตุนี่โซโลมอนอาเบกเทมจิตัวเบกเกนเซียวนี่โซโลมอนโตนักเกนเตบางยามจีเลมาเลเซียของกำลังไปสุมจนไปจนนาฮีอีกมีประมาณมี1,000,000ทำปีตะกมินขัดเวตัวเตะของเปียวเกียรติมายร์เทนบตัวกลัวฮิเวนเส้นเตนุงอักของไตหนักเลยติดสิมองกินะกูอิสยาเตบังเลยผลิตเตดานาเพ็กซัสตาร์อักิงอักเกเลยเคลัมตัวนจีดันมาเตกิซุยผลิตเตดานา
ena nunga kwa kyang ai ta se sie palik teng pai ta ding ki na ki domun ka sai ke lu ki bang set lian ai tak cha ka ki zui tak chang palik to ki bang salua ke anung pen ta pai ke chang ka lai se kha palik te hallelujah tau ba thu ong na mang kia le thu ong ki lo dei ve ni na ngi kai leng leng thei ding mo na to pa ni biakin ho to hong nei sakhi mo khi na sen te pen ke du dak chang ko admire kai wo khat ve ve sen nunga koi nak le pen cycle hong tuang wa si ki mu pe ma lo agi gam mi te lu tuam te hong khat ve ya mau ei sang hong hat sak wal walin ong ma khel wal viang khat ve thang pai the mo hi nu mei pi hong ke che the ye hat ke si ja hong chin wam pian da na phek sang kheng ni nong nung et pian sen ma te nuam phalo amao cycle tuang ja ja sen te hong chang nu mei hong ni na tit tit chi jau mo ki na mo to hong jo el kon sunga atam zo ma te leitung lam pa en leang nop tuak ma amao nun tak na en huai khema ma kalai sai ei jong ut hiang jong ut tak pi hiang eng hiang ai jong tu ne ai gen nop bel jesu na jong anung zui te kya pai ki kina no ke om non lo ding kai te gun kwang ki sam ma ding na te chi lam te ma sak lo ina anagiru kial khale chi na an lim te mo te keng ma salo ina leitung mi te i piak bang ahilo hallelujah shalom nop na chi ama dai na nop na aman anung zui te pe mo ki to ban thana nga ta hen tua nop na sunga i leitung akim mi mo ki u te nau te to ban min thana ke mo tang ta hen i to pa jesu ina anung zui te kitang sapat del lo hilo hi tu rin ai lai sang no sim khop na sunga nanget ma nangonun no te kitang sap na na paun va na paun na thek lo ma hi ong chi hi jaisun jong nung zui te kum rum ma ki thua pi hiya anun ta na mi mal khat kim tel pi ta te khong pen nak duop huayam luak ki sa zan chapai na ngon nge na pai ngam ei zan chapa in oye pat tham sem ning ki chil jong ki munuam so phial ding ai ve pi ta te khong bang za ta sum de yam chile zan chapa ya nge na pai zo te ve bang za ta ka sum de asuma si boy jong sen sang lo lo jong hi mai thei ma te ki bang lo ma te te khong sia dong min ko se ta le sum ka nga nak le phamo lo ma te sum nga na ding amao sum ma de da nu mai lo por khat jongตัวมาบังอาเสบุกิบังโลอันน้ำตัวมาเตะเจสุน่ะเบกร้องตัวกายขอมินะอามาลุงกุลนาเลอามากิตังสับจงเทสักมาดิ่งหินับปินเตลมาหินดิ่งนับปินอามาจงเลยตัวมันเจสุยังดงมาเตะก็เห็นก็รู้เตนุเซียจิเลงนางองซูจิเลงบังก็เอาทำเจ้ามาจงนักกัลขินไอเวก็เงินไปเป็นแต่อินขัดกระดิ่งมันไอเวจงจิมาอีเทเยรูซาเล็มขบเพียกันจงอินขัดเดฮิโคตาเตปันเปมเพนวมตัวกะลุงกุลมันสันจะไปเงินไปไกเวตุนกันตัวแค่แบบนุเซียนางองซุยจิเลงนังบังไปดิ่งจ้าปีตาเตคอนโซอันนักกัลโซหิมาเทอิตาปาเจสุลัมปานินาซงกุมทุมบังกิทัวปีเตเป็นนักเตลมาไม่เตลมาดิ่งไอ้นกวนส่งนุนตักหนาวปีตาส่งนูดำสักจีของสงอมีนักเตลลวกิซาโคสิกนัดนาอันนี้ปีตาส่งนูนางอนเจสุนดำสักปาเลียนฮาเลลูยาอีทเฮปีตัวมันนี่นะอัฐกิคิดตักจังนะจงอนุงจุยเตกิตังเป็นมิมัลขัดกิมาอามันเตลมาดิ่งอาฮีจงอินะอามาจินปากเป็นอามาอีวอลคัมนาเป็นอามาอีจิงทับไปเป็นนบนางะตาวฮาเลลูยาได้นางะตาวอุเตนเอาเตลำขัดปันเงินเล็งตัวนบนาเป็นอีลมเตนอาศีดงอาคมหิมอกาตัวนบนายละมาเตกลส่วนสักซัวเลยตุงมีเตเปียกบังอาฮิโลจิมอกาอิมันินอามาอุซงอาลุงกุลุเลยตุงลำปัญญาทุพาขัดเปลวซงหิมายเทกุนกวางให้มาซงหิมายเทงาเบ่งเตยเตโมอารมณ์ละมางาสมัดเทนังกุนกวางไอฮิซงอาเจสุยนะตัวอามิงเตอนุงซุยเตอีลุงกุลกุนกวางนี่นะอามาเปียกบังลุงนบนับเปเทโลฮิเบนเตลีตัวบ้านโอปิตาเฮตูเนี่ยลุงกุลมามูเทจุบ้าขัดินะองเปียกเทโลลุงดำนาลุงนบนาอินกวนสุงบังก็สุงโปลพิสุงมินำสุงอากีนากิเลมนาไดนาเป็ดสุมเล่ไปเล่งูเล่คำเต้นองเปเทโลวาไอ้ทรงอีโตปากำมาสุงอมีฮาเลลูยา
นมนางะตาอุนสิเป็นอากรรมปนปุลาเขียดละลายไปเลยกิลองเทโลปีกิมมุเทโลปีไอโซเตนเอาเตตูนินตัวปากำมัลโซมีสินักันกะเข็นวามีตัวบันเตลเซมสักตาเฮสุมเลปายเตnguleคำเตปยักเทโลเป็นอิตัวปากำมัลโซมีกนบนางะตาอุนองจีตัวจริงสังอิลายสังดกขัดไปกสิมกิกเลตัวปานบางองพอกสักยามจีเลกับเปียนทักซีลากุมงากิเตลสาอินะเกมกะนาปนะอินลำเจอินกษางินุปรินะเบียกินขราเวกเปียจะดิ้งอากิทอยจังเงง่ายนะกีกวนองโดนตะโมจีเป็นกังไงสุดมาสักเป็นฮีกับปอลปีเบียกินุอากิตุงดิ้งฮิโลมอกไอตักจังกวนเกยองโดนตำจีไงสุนกอมินะกัจจาลุงดำมากอมเล่ลมเตียนัวปาเตียนหมวกเกดิ้งจิเลงกีจีขัดโตกัจจาแล้วมันเฮ็ดโลวินะกันูวินะเบียกินขององหมวกินะกันูโตกีอังปมินลุงดำนาคิตุยเตลวงอินะตูปานอนบนาตองตัวหมอกีฮาเลลูยาตัวจริงสังตัวปาตัวนบนาตุนส่งนังไปเทจีนะตัวปาตัวกวนขานเฮตัวปากระเปียนจากจิลายะเบียกินกงหมาอยากกนูตัวกิดตัวกะกิงองก็อยากกะกับเงาตัวนบสักนาตัวนินส่งองไปเทฮีเตจีนะตัวปานกะกำปันองกินแค่สักฮีตัวปานเปียนจากจิลายะนบนาองไปตาเฮอีเปียนจากสิลันตัวสังกับปวนเซโซฮีปวนเตเซโซฮีอีเมซงหอยโลโซฮีปอลคัดเตบังเป็นสุดโดนของปนเปียงจากนินดุมสุงปนเต้าบังไก่เขียได้ตักเสียงอีเมลมาซงหอยโลกี่หวยอีปวนสิลนิกเต้นไงหวยโลไงบางโลอีดิ้งข้าส่งอีตัวบางโลไอ้ส่งไหนลุงซิมโตเต้าปานนบนาวเปโมกันมันอุเตนเอาแต่ตัวลายแต่อีลุงดำดานอีลุงนบดานนั่งส่งตัวนี้นะพกกินกงละเมนฮีขัดไว้ตัวนบนาคุณเบงเสียเซนมัวกิงนี่ฮาเลลูยาตัวนบนาเต้าปานโอกัสกัสวัชกิดงเปกิงยัตตาเฮปวนสิลนิกเต้นเตหางลุงดำนาลุงนบนาไม่เตฮิโลอิงงอาโยคำขีเตซุงบุตเตหางไม่ฮิโลอินพาในมันโมโตเตในมันหางไอโลอิเต้าปานเลยตุงมีเตเปียกเจลกเกยมานบนางะตาหน้าจิตตัวนบนาเต้าปานมีมาขัดติมซองตุงสักตาเฮฮินบนาวันตุงเอ็นซาอินเลยตุงอภัยเตฮิหังไอเตมูนาโตกัลสวนิลนบังเจตาอุบนาโตกัลสวนิหังอิอุบนาเป็นอิมิดเลียนเป็นฮิยาอิอุมนาโตนาอเลียนปีตักกิมุเทียอิอุมนาโตอิเลยตุงมิสินอิอุมนามิติหักตักเสียงอินะอักกิมุเทียโลโตปานบนาเตกิมุเทียฮาเลลูยาตัวบางอินะอิขามิตโตยหะโกมาตุงละเมนโกมาละมิไปตักเสียงอินะกิสุยคาโลหังฮาเลลูยาอิมุดานเตองมานินอิเลยตุงจิเลสามิดมุนาเตองมานินอิซักเตองมานินอิไปนาลำปีเตตัวข้าสังทนลำองหลักินมานินอินุนตะนาองลิมจิเซมินฮาเลลูยาเสียเลียนบอยเตของบังเป็นกิโลมโลปีนาเตาปานปูลปิดมายะองดิ่งสกาอามาหอยนาทวงเกนสกาฮาเลลูยาสิงลามเตองตัวองตัดเขียนนาทูเกยบังเลลซงมิดังเตองอีทให้นาทูเตาปานองเกนแค่ใส่สักฮีอิเตาปาหอยนาฮีตัวบ้านมิถนาเข้มเปียวตั้งตาเฮยูวสิบลาสักนาสุงะกะโมนาเข้มเปียวสังหงยิดนาทุกินใจโซฮิเวนโมนาฮิเลอาดัมอโมนาหันมีเข้มเปียวโมจีฮีอิลาสักนาสุงะกะเขลนาเข้มเปียวเตสังอินซงฮาเลลูยาเปียงจักเตซงะเขียลเซลเทเตฮีฮังอาดัมหังเบกะโมนามาฮิโลวาเขียลงุนละมาเขียลงุนละมาฮิมันินเจสุเป็นอักิลิยมสักสมอคีอาจิปุมตัวอาลูจังปนักเขปมุกดงอาโอนนาอมละอักิลิยมสักนาหางเป็นอากิสิมโมนาหางทรงหิมะฮิจินไงสุนเลหังอากิโบเสียนาหางทรงหิมะอายังไลเสียงโจวินะเอเตเลียมเอเตเขลนาหางอินอามักกิลิยมสมอกิลิยมสักโลกิลิยมสักจีปัสยันกำมะลินังเลกีเขลเซลนาหางอิโตปาอาโอนนาอมเวลโลอักิลิยมสักหิมะ
nungin mang pu khe in tung ama ni na liam sakhain mang pu ko yam na ya to pan tu bang pia he no tu jeng sang na zani na sem na ya ka chi le sem ta ma ing chi mana post kia changa ka chik zalwa e mo ke ka mu bek zong liam ma khat be kai ve tua na ngon zong ka chik zena mang pu man lang tak la khiain chi kai ve ken mang pu pen kisuang verlwa thui la zarin mo mang pu kong in mani mo na nuin muding na pain muding alung hi mo nau hangin na khe adam tuam diam man lang tak la khia chi kai ve mang pu kyanga ka khe liam khangi na nu le pa te thung e sagun chilel ve ke na ngon ka chik zai ta mu te chik ze ding e ma te chi na mang pu song na ge ni na nungina ka chik ze ma ki hok del ke ma te zum kharang pa na sia ten po sak ke na si khan man lang tak pe o chi na ama bang bel pai pak nom lo lain ma te a jing chen na pai pan lai dan hi na na khui sak bil siama nu bel tuan pai dik tak chi 7 mo man lom ten za sun lo pia na khui sakai chan na lo da nei ve ayang za asu sak tak chan na non lo chi na liam ma khong inei tak chiang ina ito pa liam ma te ilungai ngi khatam i khel na hang a liam chi ngai sun le kial kha mo gi tak chang ama na kiliam sak kial ki tak chang a kana kiliam sak hoi bekta chom lo khau tep to sa tu tak chiang ina video en le hang video ball te tung banga lung kim lo hi rom te bahang direct thaten hiza dongina jesu kang ball khe mong nai vuam ko hiza dongin jesu ki ball zen lo hi rom gal captain chi na complain hi chi om nge ai ve dei taka khaw te tunga sik tukil de to te thuaina to to sa tina kai na khok khiau hi malaysia te dan pyak pen chiang pum to sa chiang hi na ito pa jesu ki sa na to ito tak chang na te ding nai lo hi ama pena puan teng ki ho khiat sakin atangwagin ki ko ina ki khuk din sakina khaw tep to rom gal captain satin kai hiau ya sate chik zet huai mo kiloin uten autte i khel na hanga ama kiliam sakchi jesu liam ma to ban tu ni ina amo zel akhial zel thinang le ki hang aina to bang ter sakta he hallelujah amok liam hilohi tua banga thung thuak sak pa ina imo zel ding lam tel na pin i khel zel ding lam tel na pin ong it na pin alam dang hi hallelujah alam dang hi nung zui te to nop na nga taun na chi ma ban tu ni na akhial zel the amo zel the te tunga apum pi ma to man singlam te tong thuak sak bek hilowin jing sang simina aman hallelujah ai na thak le a he pi na thak to nop na nga taun chen ong pen wa mi mo ki la te la sorry ka la sunga abai te lo to pa hong in na bang cheta abai te lo to pa hong it na le hong e pi na akizom pai suak khia jing ni suak bang in thak suak ton tunga nia hong suak pel mo ma to ki bang ai chi hallelujah ka ve khut beng na to ina mo khom ni uten out ka khel na le ka mo nan jesu ina kitat sak thei ding ile hi lai sang tho man lo khading hi jing sang simina thak suak den jing sang simina no suak den abei thei lo chi na muna bei thei ding ile abei hun kitat thei ding ile i khel na le mo na te na kitat sakhun nak tam lo ding hi na lo moi pen te na ang tai san chin khat ve la sa hi na muan pen te nong ki mu mo bo na lamet pen te hong tai san zong na hong tai san lo hong nu se lo khadom hallelujah lei tu ai sung teng pen jesu to kwa ma te thei ding i lo hi gina lo i tak chang ki tai san ma ding hi ni ve thum vai chang mi ki na sum lei toile chin ong ki pe zo dinga li ve nga ve ai le ong nin lo apamo hi isangam te tek ken zo ong thuak zo lo khadi ngai ve to ben amani mo gi lei tungai manin a hi na mau akhial hi zen lo hi e agina lo hi ha to bang da sam sakta hai ei ginal lo mana imuan pen te nong ki mu mo bo ilamet pen te ong tai san hun zong om khading hi to pen amao ming mai tak changa a it nau ki chang tan hi
a he pi the nau ki chiang tani a hi zong ina i to pa zani turia ki khelo i na igen pen ute naute again in zong gen kin zo kin te achi pen hilo ding hiam hallelujah ama a pen gen kin zo lo tak pi ding hi hang kitat thailo mong nei lo it na pe pi thailo it na mate Jesus sung be ka kimui ven hallelujah tôi đặc cha nộp na sung aman tua kan nộp na nga taun cái công piang nộp na nga taun achi pen ute naute nang le ke sunga tua it na tua he pi na thu isunga dim taka om den ding amana lungu na hi to ban te siam sakta hen Solomon lấy tung ina ang lung kim sak zo ding na tuat the hi ilai sang do sim na a pak a hau pen aki gen Solomon nangon dei taga ki ze pen pasian ina ama palhuna pal sak jiao khat pak ya pak gen te na khat bot pak ningo ilai sang do sim na hoi tak na ngai sun le zo ma delian guk na sunga ama apal na dia man han chiam lo ama sep yel lo chi ito pan thang piang na mo matelen guk aneu som ni le guk na pan mate sim to pan ilung hi mo na abe the na ding in bang na ngai sunu ni ong chi yam chi le som ni le sagi nalung hi mo manun kuai na khanu kumbang za sot to the na yu hiam bang hangin puan sil ding lung hi mo na yu hiam gam laka pak te anun tak zia ngai sun di un pak te nun tak zia ngai sun di un ong chi amau te in amau a ding in na la sem lo khao zong khek lo na pin pa ka gen na ye hidana pa ko mama ong pal khian na ding in amau le amau i sephiloina pasianin apal khia sakhi hallelujah hi pa ka pal khia sak ben pasiani aki sabunin gua zu sakina aki sabunin leinel sakin aki sabunin ni tang saka aki sabunina hui nung sakin hui kho anun tak jang pak te pal khilia liai ve to hui lum tha to mo pal khisak apal khisak bani to pa hi mo kai manin amau te ading in na sem lo an bangma jing lo hi china pasen kam malin gen hi abanong sim suak lai ni nge khao zong khek lo na pin som ni le kwa a hau ma Solomon nangon a hoi penin a kizep chiang in zong hi pak te ban zo nai lo lai chi to ban tan nga ta hen tunia hi sung pan kong lak khiat Nobel Solomon bel lei tu apil pela hau pen hi pak bel to pa khut ma to apal khia no to nung chep te sak cheu dia Solomon bel ama hau na to pa piak sama to kizemina apila siam na teng to kizemina kumpi puan silin sai hadial puan sin hoi zong hoi ma hi elomi tua puan sil nak le mi ke ban za ta ki na ku nu hi kumpi tuam te va pain les song bebek in kham le ngun bebek puak de nu hi den tak chen bang za ta hau yam chi tu lai hun tong tua suk lai ding kai ve ayang hi pak pen to pa khut ma hallelujah hi pak pen kwan pal sak to pan pal sak hi pak pen apang na ding ina kwan zem to pan pal ke sak Solomon to pak ong gen te lai sang ai ve lai sang do sunga toy tak siang ina guang kek phot ni na to pa khut mai te sot ve toy lo leng ke ya khong ki sakha le if sermon illustration ding ai dei pen ina a hau pen Solomon ni khut ma le a han cham tom thailo
ข้าวส่งเคกลูน่าส่งเซมลูปากขัดตู้ปานอาเซบเหลวเป็นอาหาวเป็นปานเดมโซโลฮีโซโลมอนกิเซบนาสังหอยโซฮิจีฮาเลลูยาโซโลมอนบังซาตักินฮาวฮิมจีเลกุมขัดินา US ดอลลาร์บิลเลียนซอมลิงอ่ะฮีจีใจตุลาหุนาริกิตัวตึงเป็นบังปนังฮิมจีเลคำสวงมันป่ามินโนเซตดิ้งไปตักเชียงอินะกำตัวปนัสวงมันป่าวักเก่งยัดตัวโตโนเซตกับป้าเฮาซาเซบไลตะกากาลกับบอกทุมขัดโนเซตนั่นดิ้งกับอุปาโตกูตนสิมไตซ้อมนี่กำลับไปเวลินะมากาแฟมินทางขัดฮีมาเดมัลตุวาจีนะมัลตุวากาแฟวาเลยบุงขัดเบกตัวกับไปนะกาลกับบูปาไม้โนเซตสิงหน่วยมีเตหางนะอามันทวกหลงนาดีงาโมโซโลมอนเป็นอาไม้พามุนวมแต่ไปตักเชียงอินะสวงมันพาเบ็กปวกตัวตักเชียตัวมาอากิบวกเต็งกุมฮารากิตัวสักตักเชียงตุลายตักจีนุงอิเลบิลเลียนสมลิวาลมันฮีจะมองกันบังจะตักินฮาวดีมาเลเซียฮาวเป็นอากิจิเตนะบิลเลียนสกีของอันนี้ดีงากิตัวจงโมตัวเป็นโซโลมอนกุมภาเอาวันวิฮีบิลเลียนเขาได้จีเป็นบางใจต่ำกว่าเดน่าทรงหลายหลนงากิเดมีอย่างโมตุนเต็นเชียไปเร็วๆดีเต็งสมจังบางใจตาเต็งสมเป็นบางจากกิจตาตานขัดไอ้หน้าไอ้ปามีมาเต็งสมมิจีเป็นตานขัดทีมีเลียนขัดทีตอนกิตักจะมีเลียนตูลตักจังเห็นบางหิสบางใจดิ้งมีเลียนตูลจีเป็นบางหิดิ้งเต็งตูลสมอินละมาอ้าวซิมซิมิจิเตตาตานของกอลปีของอินเต็งตูลมันเย่เต็งตูลนี่มันเย่จีนะเต็งตูลสมเสียงอันนี้เตเป็นไอ้มิสุงเขาส่งกิลังอินหาวฮีอัตตักอินะไอ้สุมตัวเลยอามาเบลบิเลนาฮิตาฮีมาเดหังเป็นมิเลียนตูลตักจังอินะเต็งตูลสมฮีนะมิเลียนตูลหัดเป็นบิเลียนขัดฮีโมฮีนะมิเลียนตูลเต็งตูลสมเบกสมลีดอลลาร์อินกุมขรินอามาสกี้งสุมาลูที่ตาเซทีโซโลมอนเป็นตุลาหุนาเดียกิตัวตักเชียงอินะอาคันโตนาดีงากุมอามาขังสุงกุมเปียเสพสุงอาเดียกิตัวตักเชียงอินะทริลเลียนนี่เละเดตมานี่ 2.2 ทริลเลียนฮีนะทริลเลียนขัดที่เป็นบิลเลียนตูลขัดตักเจทริลเลียนขัดฮิปันฮีเลยตัวมีฮาวมามันเป็นทริลเลียนอันนี้อมนายโลฮีตุลาตะกามีฮาวมาจิเดียตรงทริลเลียนนี่อมนายโลเดินบอลลงกิเตเก็บเต็นเตปอลมาเตยาทั้งปีเตเม็กซิเตซีโรนัลโดเตฮาวมาอัวไอส่งยะบิลเลียนขัดพาโซนายโลฮีอามาบอลลงตุงปนังอ่ะเตียวมิลเลียนสักยัดมิลเลียนสักวาจะสักกีจะชุมจะนี่จีบังอินะเนวาโซโลมอนเป็นบังจะตะกินฮาวเซนตัมทริลเลียนนี่แหละอลังบังเนจิมอกเป็นตุลาตะกาเลยตัวมีเอาเป็นเตนะบิลเลียนจะนี่กิมจะชุมกิมในเรียกิลามินากัมปนีเข้มเปิลกิโกมเลซงบิลเลียนอัทริลเลียนากัมปนีปุ๊ตัวกิโกมเลเบลเนโซขัดยังกัมปนีขัดเบกทริลเลียนาเนโซอมนายโลฮีตัวอิมันนะโซโลมอนเป็นตูดงมาอามาเฮานาเป็นอักิเดมโซนายโลสวกดิ่งหินกาลามินฮีปัสเซียนเปียกมาฮีโซโลมอนช่วงเอตักจังมังเจตากวยกัมมีปีเตหอยตักกัมบาร์กัมมาไก่เจนดินปิลนาองเปียนเซนช่วงเอตักจังปัสเซียนปิลนาเบกเปลนบางตัวเปียตาเฮานาโตเปคอมฮีไอ้ส่งนัดตูปันปากขัดตัวแกนเตเลลมอกบางนั่งนลุงหิโมเด่นเกยนั่นเองนั่นโดนดิ้งนั่นสิลนั่นเต้นดิ้งนั่นจิงเชียงดิ้งนั่นหมายลำดิ้งนั่นหมายคาดิ้งต่อบางชุมมีเต้นนั่นลุงหิโมเด่นเกยนั่นหิวยามปากเต้นุนตานั่นลุงไงดิอุนอามาวาดิ้งอินขายตุโลฮีนาเซมโลฮีข้าวเค้กโลฮีไอ้ส่งอินะโซโลมอนฮาวเป็นปานังโอนเดตากิเซบเล่ตัวปากคัดสร้างส่งเอ็ดลมสนายโลฮีอีตัวบันปะตัวนาเข้มต่างตาแหนอีตัวปานามาเกียงปานามาคุดมาอามาองเปียกเทนบนาฮีเลเบลนบนาตักตายฮาเลลูยาทริลเลียนเตบิลเลียนเตอีเปียกเทโลนบนาตัวนี้นะอเกนนวมหลวหิมอกเฮียงไอ้เราเซเลนไว้ตัวนักเกนตักเจนังตัวสุมเตกิสามาสโลนะเฮียมกิสัมมาฮีอินหอย
อินพาอินเอตักจะอิลุงดำนาจงองเลียนเสมดีงานิกเต้นบวนสิลอินเอสิลตักจะอิลุงดำนาจงเต้าปังเปียกลุงดำนามาฮีไอลงตัวนี้ไอเกนนเป็นไอเลเวลอิเต้าปาอย่างประดองไปลุงดำนาฮาเลลูยาลุงนบนาฮีได้นาฮีอามังไลสุงาฮีปอลูมามันจงเจสุกัมมัลนักอมสุกินะอามังเป้าสุงา grace and peace นัดจิเดนฮี grace จีเป็น happy นาฮีฮาเลลูยาอานิสิมินไอปีนาไอนาจิงสังสิมินกิจิงดานีนุ่งเดวิลายจะโนซิมนาสวนจงโปลูดำลุลายนะนังมากิสับเป็นเต็งจุมของฮิเบคีจิโลวินะนังมากิสับเป็นลมและกวลของฮิเบคีจิโลวินนังมากิสับเป็นมาไปนาของเบคีจิโลวินนังมากิสับเป็นเกยมาเฮปีนาฮิเบคีจิฮาเลลูยาคุณเบงเจจันตัวโตไปเฮปีนาคุณเบงป้าโต้ยคมเสียจะนิ้วเต้นเอาเฮปีนี้โตปะเฮปีนามันโตมาเดียงอินตัวเกนี่ตั้มมันลมาไป2.2 trillion นี่นะเลยเทโลฮีบิลเลียนตูลเต้นเลยเทเปียกมาโลฮีงูเล็กคำเต้นเลยเทโลอหิมันินโตปานอาคอนของอินฮาเลลูยาอาลุงกุลดังตักเตียดิ้งอินจิงสังสิมองเปียปอลูวินส่งทุ่มไปตักกระดมนารินถูกังเงนาไอหางอินกับโตปานนาทาเนมตักเสียงเกยกระชาหันมาฮาเลลูยาน่ะซุมเลปายของอมเกเลส่งโมตัวปันเก่งปุลากสักเซลซุมกะซอนนามุนะน่าเฮานากิลังเฮสักินฮาเลลูยานางองเปปะเกยส่งอ่ะนางสุงอ่ะอามาเป็นเนยขัดส่งนั่นเนยโลตักเจียงเนยโลขัดส่งอันเนยโลปังกิลังนี่บ่ฮาเลลูยาอีปัสเซียนเป็นอาหินาตักอีเตลเจียนเทนาเป็นเอียลำอาหอมดิเด็กตักเจียงอ่ะสุมเปขัดทรงในลูนในขัดทรงในนอนลูปอยสักในนอนลูปอยสักก็ในลูปอยสักก็ในลูจีห้องไม่เป็นมาแต่อับพิจารณามาไม่ตายเป็นเลยตรงห้องบ้านไอเดียงเขียดบัดเดียงเหล่าไปมาตาจีนายไปโม่ปอยสักในนอนลูมอกไปตัวไอตักเสียงนะอายังตัวมุนะจังเสียมเลหังฮาเลลูยาจังเสียมเลหังในขัดทรงในลูนามุนะในลูขัดทรงในลูปองกิปุลักหนวมฮาเลลูยาในบอลคัดที่ในลายตะกาอีโต้ปาเอ็นเสียงตันปาเลียนเฮียงแล้วเม็ดดิ้งบางมาอมนอนเลวมวนเลยส่วนดิ้งบางมาอมนอนเลวอีจีขิดตักเสียงอ่ะอัมมวนไว้เป็นหินาโต้บางกิลังเสียลิซอฟยอฮาเลลูยาอีโต้บันปาตัวนาเข้มตั้งตาเฮตัวตักเสียงอ่ะขัดไปอีตัวชูเลลาเตของทรงโต้ปาอย่างอีตัวดิ้งโต้ปาอย่างองตุงสักเดียดิ้งนาปิตักชูบีฮีจึงโซเนียงเสียนตันหนูอามาตัวนี้กี่ขอมเราเฮียกไว้งมขายาเอาเนียงตัวบ้านจุบังเปียเฮโนน้ำมินเปียกุ้งหลอกเสนาเป็นเนียงตั้มไม่จำโมเนียงเต้นทุ่งเงินกับไปอุเล่อามันเตจิงปังอินะกะลุงซิมองลองหมามาไอเวสามุนคัดกันง่ายนะกะลมปานะปะคำอินะไอเบ็กซุ่มนินหวยเลี้ยงตะกี้บางเดือนง่ายนะอย่าเจ้ากี่ละเสียมาเอาส่งดำลุกนาตัวละขอขาลายตั้งมาเดสามุนคัดง่ายนะสุงะอีฮักสันจวกดิ้งเป็นขัดเวทตู้ปานองเผาอีฮักสันนาเต้นขัดเวทตู้ปาฮีดาวเตลสักตู้ปาตองกินไอสักตู้ปาหมายถึงสเลนดาสักอินาองคุกดินสุกสักจีจีสามุนก็ไงเป็นเกลียนองจีนาฮิจินกะลาจีตู้ปานยังจุบังเบตาเฮนตัวนี้นะตู้ปานเอเลียนองจีนาฮิโบฮีกัมมัลเป็นเกลียนองจีนาฮิโบจีเทดิ้งไปขีบอกกิสัมฮาเลลูยาตัวบ้านใหญ่นาเลียนนบนาอินกวนสวยตุงมามังตุนเทนดิ่งเบลฮิกำมัลเป็นเกลียนตัวบ้านองจีนายบอกจีเทตักเจียงอันนบนาจงไอ้ยองสวกปะเลียนี่ฮาเลลูยาโปลูจงตัวมาบังอินนาทาเนมลายตะกินเกยกะทาฮัดมาไม่นังมากิสับเป็นบางเจตาเกยมาเฮปีนาฮิเบคีตัวบ้านชนะเฮมตั้งตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาไอ้เฮปีนาตั้มตัวเซมตัวบันตุงสังยตาเฮแต่ดิมลาบุสุงอาสาเฮียงอิดานาเตตัวปาพัดนาฮิสังนี้ตัวปาพัดนาองสวนากาเลดานาบังซาเวนันกวนสุงอาองตุงเด่นเดียววัลข้ามิเซนเซนข้างเอ็นองขักดันเทขังอดียกินะหนูปีเตบังตาลีเลงานในสมจังในตาควยนาตางนุสนายโลอมเซนเซนเล่นุสเดยนิงดันตัวสินเล่จินตาควยเตะคองอีกซาดันนิขันซาปีเทดิงในเว
นุ่งในงาเล่ละงาจิงสังทุบยังเป็นตัดตาติงขัดตาตนี่เวลตะกกายขัดปัวเลยตุงปนาขัดอาเคสวัตตอบน้ำอาจงตัวหักมาเตอันเอวเป็นเบลนดำเบลตัวบาจุบาตก็อินกวนเนี่ยก็ตัวตักจังอาโจตกกิบังเหรียญอากุมุกิบังสลัวกลอมนูตกเกียนเล็บแกน่ะเฮปิหวยสลายนักมาโอ้ฮิจาดงอตุนนาดีงินะอเมซงหอยสายเกินตัวปาโมเกจังที่บางกำตะเสียวดีงินฮิเกย์วะท่าเตะของต้องเตะตัวมาใหม่ละเม็ดดิ่งอมนอนโลปอยสักอมนอนโลตบนาอาสุงอลัวดิ่งอมนอนโลอิโตปัดได้นาอิโตปันนบนาตักอามาสนมโลขาฮิดีอาลาเม็ดบางอินกวนสุงไปโลขาสุงฮิไม่แฝงอาลาเม็ดดานินนาเตไปโลตักเจามันอาลาเม็ดนาเป็นอาลาเม็ดนาอาเปปาตุงะกิงาโลวินะอาลาเม็ดนาเตตุงะกิงาขายมันนะอาสงตัดฮิดิงีจีนะเกินกันนังไอสุนีอิลาเม็ดเป็นตัวไปตาเห็นฮาเลลูยาอิลาเม็ดเป็นเจสุยตาเห็นฮาเลลูยาองค์เปียกจิดำนาเตเบกลาเมนเลหังอิลาเม็ดเบหุนอมขัดเดียงเฮปอลูอินส่งดำนาลุงกุลมาตัวปองดำสันสินทุมไว้ตักทุงเงินาอาลาเม็ดดำนาตัวปันเปล่าโซอากิสับตักปีอนุนตานาบุปยากิสับเป็นตัวปันเตลัยมานินนากิสับเป็นกะเหปีนายเบกิจิฮาเลลูยาito pa sa Yesu anong suite kaya nga kanop na nga taon leitung mite piak mangilo nop na nga taon at sipen a piak di nga teilo mana a piak hizen loa at kisapen penu to para apekhay mo ki hallelujah nung aktang malte nubi papite insung ta neite itate ading thutam pitak ngai sunanga ilung himohi adiaga Malaysia nule pate pen tate maban ding ko ngai suna tate sang kan ring ngai suna tate bon sil nik ten ding ngai suna lung kham zyo hiang itate patta na ding makai na dinga koi chibanga pakai makai ding koi chibanga patta ding thuil sem manglo sem chidan khong na le pai sem chidan khat ve ikhan sahun omilo hiya nangong chi lo kai kei zong tua ran tam ve pi tua king kau zong nau thum nei kai manun tampi tak lom te ta makai dan isin ding tampi ta om ding vo chin kein zong tam mi tampi tua ong sin la heng api ching ar aki ching kim kwa ma om ke lei tua aki sin son hiang to jing sai lai jano sim na su apol wina no te up nan ko te ong tha saka ko te up nan no te ong tha saka akilam khom tuak te hi chi hallelujah to ban tu bang beta hen na om na muna pol pi su na pan mun muna up na to kip taka na om na pen ko asa te ading nangon polu nangon in chi lo mo nangup na in keung lama keum nan nangong lam chi ai weตัวดีงินะตัวปานปอลปีขององลำคอมาสิงลำเต็นนวยอะปอลปีตัวมองกายคอมินเอาอินาเตสินขบเจนะดีงินะองกายตัวหิมอกโลหิมอีตัวปันชนะเข้มต่างตาเฮอุเตนเอาเตตัวอิมานินตัวนิน grace and peace อีตัวปากับมาลีก็เรียนมาสาเลียงกันเนวจุมนาอีป้าเปอร์เซ็นต์เลยตัวปาเยซูคริสต์โนเตตัวดิกนาเลนบสักนาทุบาของตุงสักตาเฮนกาลก็เรียนมาสาเลียงกันเนวนี่นาสุงะipa pasien le to pa Jesu Christ in no te khem pe to dik na le nop sak na thu ba hong tung sak ta hen sorry korin ni na hi zoi to pen korin ni na lian kha aneu ni galatia lian kha aneu thum na sunga eite pa pasien le to pa Jesu Christ in no te khem pe tunga dik na le nop sak na thu ba hong tung sak ta hen jing yan hallelujah happy na le dik na no te tong tung sakta hen na chi zo na lian som la lian hel som ni le sagi dina again no te tung a keima nei bang lung nop na lai san oversen po khara keima nop na ka hong pedingi tua ka hong piak ding lung nop na pen leitung mi te na piak the akip lo lung nop na te pol hilowin tua hi manin lau keun la zong lung kham keun chi hallelujah Jesu anung zui te sol khian na khara zong no te to nop naung pekhin kai manin lung hi mo keun tua i man no te kong soli kwan khion chi hi lung nop na
akwan khetia dia zo nak kisap ma hi khading in kalamen he jesu anung zui te asol khet tak man nop na ataun tuai manin na lau pe ma kiun tuai man no te kong sol khia hi china zong le som le guk anel som tum le tum ong sim pang ningit zong le som le guk anel som tum le tum keima ton na ki pol nau hangin lung nop na na nei thi na dingun hi thua hong gen ka hi leitung kim na na thuak dingu hi ai zong in keima in leitung na te zo khin ta kai manin lung nuamin omun chi hallelujah lung nuam a yom ding a hang pen ki dop zo man le ki kep zo man a lung nuam ding chilona jaisun bang tong chia mai ta ken leitung zo khin kai manin chi hallelujah ken leitung zo khin kai man lung nuam takin nomin chi ita te a lung hi mo na nang an huan nai lo mo pa ong chi chi en la yan huan lam hil nuam lo sap rai nuam an ne khun lien tak cha lui suk nuam chi pak nie an huan nai lo mo pagil kyal lo ta ang chi chi le en bang chi ding na tu hi thiat alung nuamin chi ding ive jaisuina nalung nuamun leitunga hak sadang tung khamain te ai hang nalung nuamun chimok bahang alung nuam dinga man kam chameta ken leitung zo khining chi to ba min chananga ta hen ei zo na hang ile zo lo luai tak cha nak lungi mo lo ding lel pa pa hi ve hang ai na toi tak chiang ina to pa zo na ei zo na hong so thei na ding in tâu pa sinh làm tệ mít suanin inei ton tung te ding nak pi tai nun ta na thu pi hi bang yam te sinh làm tệ pe na thelo te de hai na hi ya gwal le na ya sam sian na ya nen chip na ya sim mo na ya a thei te a ding sinh làm tệ ben mo mai na hi hallelujah lap to na hi lap san na hi hallelujah gwal zo na hi ito ba jesu na korol sa sunga amma in hui la kauk te khem pe singlam te to zogop kina gal man te la salmat te kai ubangin mi khem pe mun agwal so na lakhi chi ko ya lak singlam te tunga lak to ba mi chana nga ta he ito pa gwal so na zani na las ki sajia zena thunget na ki seide ja zena gwal so na omi gwal so na omi to pa sunga ton tung gwal so na omi hallelujah leitung gwal zo na table tom no sung hi ato tung to pas om tunin ikip na ikho na pe ito pa sung bekhi ute na ute ilai sang do simna sunga lung hi mo na hangina bangtan nang nanun ta na sotte ne hiamong chi hi christian te poima ama pen lung hi mo na om nak le lung nop na om lo lung hi mo na om nak le up na to kilengat palian nam ne lung hi mo na be hallelujah lamet nam ne lung hi mo na be hi nop na dai na nong lu na ka le lung hi mo na be pa hi nungak tang wal ki ngai te mung no ten no khaun chi kai ve nei ve ve ding no sakun zol thu kala sial thol chi hongom hi chin ma ke a hang pe ma ilung hi mo the ai ve ivek pia nungak tang wal ten bel lom ngai nei na lo ten thei lo mai thei pa pi sa ten to na lom ngai lai ma ten u pi sa ten ilung hi mo thei ai ve ilom nu te hong biakin kho kip pe lo le ei khong biakin a kip pe mel ke ilung hi mo thei ai ve biakin a tang wal te hong to zan hak thungen kho na zan hak ding ve tua nang on pen aya ding a ilung hi moi tak chang i mu dan khial mang tai ai na pa pi te khong sia te khong to nu pi te hong ki thua pian le imu dan hong soi pai mang the ahang bang lung nop na nei lo kha the lung nop nai nei lo tak chang a tan te om pa lian toy nai ngai sunang kilai sak imu dan ong kilai sak toy nai in kwan song ong su sia ong tok noi the atam zoi buai na tam zo pen ilung hi mo na hang hi nom hi atwa na buai na atam zo pen na lung hi mo na hang hiตัวเล่นนับวยนาเป็นพิเศษดิ่งเราโซน่ะนัลุงหิมอนาพิเศษเลยจินนับวยนาแค่เป็นองค์แหวงดิ่งไงเว้ยฮาเลลูยาคุณแบงเนี่ยกวยอีบวยขิดตักจังอ่ะอีพิเศษเป็นหัมสลตาตัวสร้างอินะนับวยนาคอยถึงปนองกิปันนัลุงหิมอนาปนองกิปันไอ้เว้ย
ลุงหิมอล้วนไอ้ตักจันนัดทุ่งเอ็ดด่านนางอนมานเทนอนโลปัสเซียนไม้พันธุ์สดด่านของมานเทนอนโลอาหอมเปียจัดเทอิตูปานปัสเซียนไก่นัดเตลินลาฮาเลลูยาได้ดีเดอินอมันเชยตัวบ้านเป็นชนะงาตาเฮกี่บางตัวกลอมนุนหนังเบลกัมตำเทโลปาบานะฮีจีนะคัดเวจิกจักจามันลุงนันวมโลมีนของนังจักจะขายคะเลจินกะลุงนันวมโลเจียมออายังกินอามายังเกนเซลินะอามาอีได้ดีเดนะมุนดิ้งได้ดิ้งนะฮาเลลูยาอีเกนนะดิ้งมุนเกนดิ้งสิไงฮาเลลูยานุ่งอินะตุงทักเต็งสัมเลียนะอิจฉาไอปอลโลเตขัดินเสียเดี๋ยวกันว่าคิดตักจังวับไปไซเกลโตอะไรสาวเงินปอลปีนจับเดียวกันกุนเวทเลยเปอร์เซ็นต์ทุกเกนปีน่ะองค์กิคอมลิมมันสิตุนในน้องกิคอมเขาหน้าตัวก็กิมูปีเตอมโลมาเด้อามาปอลกิคอมปีขันเตไอ้เต็งรู้ตรงไอ้ปอลให้เราป่าพอได้จำโม่ยี่น่ะก็จีจังนะกินวมรวยไอ้ตัวด้านนั้นลุงกูได้สนุนตากินชีน่ะเสียเตะยังเกี่ยวกับบ้านนั่นเองขนมลายชินเสียเตะอานาละเดี๋ยวเกลงเวลามาตัวไปดิ้งจ้าเกลสามโส่วนนั้นละก็สอนล็อกหินตายตัวนี้ก็พากูเป็นไฟดังชีลายดิ้งเป็นเมื่อกี้นั่งโอนักเกนเซลเด็กตักหิตาอายังกิชุกิมสาขัดชีน่ะไปนะจะไปมาดิ้งก็ชีเลยซ้อมเลยขัดเลยลังอาจะที่ปันนะอามาส่งทางกอบินทุ่งเงินคอมินมาแต่ตุ้งทักเตะตุ้งกี่ไว้มองนาเนี่ยก็จีนมนายน่ะอีได้ฮีเทียดน้ำมันดิ้งเป็นบังของอากิสินดิ้งยามจีเลยนัดนาของตุนเจียงเกนเราดิ้งฮาเลลูยาตัวดินตัวมันดูบางปิตาเฮบวยนาขององตุนตักเจียงอีเกนน่ะเป็นตัวบวยนาเลียนสักโซเอตัวบวยนาสร้างอินอาเลียนโซอินผัดดิ้งฮาเลลูยาเอาหอยเราจะเป็นหน่วยตุ้มเดียหอยจะเป็นเกนจิตาเกนเพย์ไม่ดิ้งตัวบ้านเตเสียมสักตาเฮตัวบ้านน่าเฮปีนาดูว่าขัดไปตำลัวกิสัตเฮอาดังอาตำลัวตักจังมอกเอเลยกิสิทธิ์ดิ้งกิงอักโลน่ะมีสิทธิ์ขัดเฮเวอลามฮางอเดียนฮางสมาขัดเปียข้าสามันสาวปีเปียสถานุนต่างนาทรงจีฮงไปเทยเวตัวบ้านเตเสียมสักตาเฮตัวด้านของอมตักเจียงบังตะคู่สุกยิกดิ่งผัดนาตะคู่สุกยิกดิ่งฮาเลลูยาเอาไว้เราปีมาตัวบ้านองอินเวจีเตโตคู่สุกยิกดิ่งตัวบ้านมิถานางาตาเฮก็เวคริสเตียนนุ่นของกิเลสสักลัวกิสักเกนเลี้ยงตัวเต้นคู่จิบตายตักเจียงเอเลยกิมุเทยนอนเรามีเบบกมุเกตามิดวากน้ำมันเราหิมอไกตัวเป็นน้ำมิดวากน้ำมันนี่ตัวบ้านมิตาเฮจานี่ลายสนุสิมนาสบังเจตานาในตักปีมาอีเฮียมนาเวงนูนาสินาจีโลปีนาในเลยในโลนาในมาอีตักปีมนาโซยมตักปีเลยตักปีโลเป็นว่าสิมาไกนูว่าสิมาไกปัสสิตสินจิโลไอเวนายในตักปีเลยในตักปีโลเป็นโนเลยโนนักสิรุนจีตัวบ้านชนะให้มาตั้งตาแหนเอ้เลยกิสิทธิ์ยังตัวบันเดย์เลยกิสิทธิ์ตักจะโอ้ท่านเอ็มขัดไกเวมอก็ขุกดินสุกเซลเกลิบเพียงเกินเจเลยกิสิทธิ์เกลังผู้ทรงนั่งเอ็ดเงยโลปีทรงนักยาบโซโลปีห้องไปดีตัวบันตัวเราดินทุบางไปตาแหเลยกิสิทธิ์ตักจังอินมากิมูอิมันินตัวป้ามายกิดยาอินไอ้ปีมานามาสเลนดารินนี่ยังไงนะเตจิปันมาบังอินโอ้ฮิกักสันนะตัวบ้ามายังตุงสักตัวไอ้ตักเจตัวบ้ามาตุงขัดเป็นอักกิเลกิกเสียละอักขปีเตียดิของทุพาสวกเฮฮาเลลูยาเจสุนงซุยนวมมาเจอินลาในละเจอินลานัตุงอาทุบยังเต็งเตจินะปังโพดบอยนักขปีตุยปีเตกยังนักเกโนจิมหอกไอเวอักเขียนนาเป็นตัวบ้าไม้พาตุงตักปีเตเป็นอนุนตักนัทุพาสวกเลยฮาเลลูยาตัวบ้านเตอร์เซมสักตาเฮนอาหารเป็นตัวบ้าแค่พุงป้าได้นางไอเวนอันนบนางไอเวนตัวบ้านนบนายงาลายตักเป็นอิลุงอดวยฮิลลีอักกีเฮฮักฮิลลีอีเกวลายตักินกว่ามาเฮใบโลกยมโลฮีนังซงเกียเหใบเดนิงนักกิจนอนเกนลาเกยเป็น
ตัวป้าอมปีนาไอเกลตัวป้านบนาอาการเปลี่ยนตักจังเบกาเหตุหิงตัวไอเกลตัวป้านบนากันไอชุงเต็งเป็นอาสงอาเหตุปักโลหิงนัชดินฮาเลลูยาอีพิอาตนาเตเป็นตัวเตปอลในโซฮีอีบวยนาตัมโซเป็นตัวไอมันลุงฮิโมนาฮีลุงฮิโมนาเป็นก้อยเต็งปนังไปอุบละนาปันอุบลกนาปันอีตัวป้านองลวดนอนโลอีตัวป้าได้นาเอ็นงานอนโลอีตักจังอ่ะอีไงสุดเข้มเปียวอัสเซลมากิไงสุนอีลุงหิมอยตักจังอัสลัมเบเบกากิงไอซุนโมอีมูเปียวหอยละมากิเอาอีลูละมากิลาเสียเปาขันไล่ขันโพสกี้ไอนะอุตนาเตบังบังไอซงนั้นเนกาทีฟละมาอารินเทเตสังอินะโพซิทีฟละมานามุเทอินเทเตมันทุบังอาโซเวโอจีตัวบันโฮปิตาเฮอีมายาไปเสียปีเตโมอดัมลาวนปูลปิตุงบันขัดเวอีเกนเซลเป็นกันอีปะตัวนะอัมมาวิเตนาดานากัตัวทีเสียมุงตองเตเสียเปาคายเตอิเสียคายส่วนบางองนุสกินินะกันอาสามุนง่ายๆลาหิงเออลัมปียมาตัมปีตะกงหลักอมเฮียกัดเวอนาวปันไวมาตกกิบังเฮียอย่าทุเกนเตวอายังอลัมปีนะฮีฮาเลลูยาเนกาทีฟละมาเอ็นเดนแรงเอซงเกี่ยวไหมเย่กุยไอไปซงเบียกนาฮิเพียลตะเลอันเนกาทีฟล้ำลุงซิมตัวเข้มเปิดนังอาตุยสวกสักใจตัวปาฮีฮาเลลูยาเบียกนาสวตุยสวกตัวปานามานบนาตองเลียองคู่เสียเทงาอินเกนไอเวนัวซูมสงอาเสียสิเกขายบาดเดจานอ่างไอขายออกมาเลยอีดเดนเปียวเลยหังเฮปีนามิดตัวบีเข้มเปียวอิเซสานักเลยองมุดาโจกัวมาอมโลจิโมกไอเวทุ่มมีเตตัวปัจจุบันไปตาเฮมีฮิเกยเวโอเอเวอนักจิริโบเลยฮาเลลูยาฮาเลลูยานักยังอาเตนะเบงเกี่ยวกับละไอมาไม่เวงโอนักจิริโบเฮตัวเป็นอิทุพาลำปีดีไงเวขทักสุงะฮาเลลูยาอิทุพาเป็นมีงองเฮลเขียสักของให้เปียวมาโลมินเปียวกระเทยโลลาเตลสมในกงนาสุงะก็งาดิ้งเข้มเปียวเป็นหนังมาคุดสอมจิลิวเร็วอะไรเวปุ่มเสียนงาดิ้งเข้มเปียวเป็นโต๊ะปาคุดสุงะมินะอามาเบกขัดไปกิลไว้สักหนังเมรีเนมกระทุบงาดิ้งนังหางอาจีปองหางอาเกนเตนาบังอิเลนังกิคอมโลดังโซนในเชียงอาจีหางอาตักตะกามันมังเกยเปียวเลยเลยเลยไงไอ้นั่นเลยนะจานหักทุงเงินนี่จินเงินนี่นะลมเหตุงะไปโซนี่นังตัวจีในเชียงผลิตเต้นสังอาของลักสักไปเวจีของอมเทยไปโมเอ็นมีเสียดปองงามีโลนะเอมาฮิโซฮิยังเอทุบาดิ้งเปียวมากกว่ามันคักตันเทโลอยากขวานไอเปียกมันเอาบรัดเบคีตัวไอมันนี่นะอีดนามิตโตเฮปีนามิตโตเอียดโจเดนนากาเลอีกัมเซเซเกยจีน่ะเสียปันเตเสียปันนาอามันเป็นเป้าขจวเทโลอากิโฮปีเทโลชีบุระมิชชันนารีนะเซมเงฮีอินะโคลัมกะพกตักเจ้ามาจงอนุเลปากามิดข้าอมเดนัยมันินฮิปัสยันมีเตหัมภาษาเองนังจงนันุนตักนาฮินูฮิปาเป็นลายสนุสิมทุงเงินเอานาขาสวงเงโลขัดวิวจินปูลปิดตุงของบันมินนามินองหลอกสักเซลตาเฮเกยกมิดข้าวสวกเดเนตัวโมอากิโฮอุเลบังสวกย้ำจิเลฮาเลลูยาอาเมนฮัลโหลจีจังเบกโยเทจีอันตัวเป็นอีกีดมากิขักของตักจังคิดตุยของหลวงเกอากิโฮฟงตัวเกี่ยวสุนแล้วเกี่ยวปีเทอมเบลมีเข้มเป็นอีดนา language เป่าเลยตัวเป่าน้ำตัวมาอีดนาเป่าอัตเตลเทโลกว่ามาอมโลหีตัวปัจจุบันเป็นตาเฮเลยตัวเป่าน้ำตัวมาเฮปีนาเป่าอัตเตลเทโลซาดงอาหายกว่ามาอมโลหีอีดนาเลเฮปีนาลิมประดับพูลแค่หลวงเคียมิดเสพเคียนายหนักเลยนักกามินบังเกนสิอัตเตลโลเตนนัตเตลเลมอกุยตัวปัจจุบันเป็นตาเฮตัวเป็นก้อยปนงหลวงคดีงูเละคำสมเละไปเดลอิโตปานกันนบนางะตาวจีอามานบนาสุงปันินตัวบังเตเบกหลวงคดีมันินเกยงุมมีเตสุงปันินะนุนตางนาตุยหลวงคดีจิมอจิโลหลวงคดีจีเฮอุเตนาวเตขัดวีพกเกลังอิทุพังะของมีปอลขดาดีงาชวกละนาคนในเทหี
to pa sunga nung tateren tupa nga sem mi terin tupa suak sem hallelujah na chidam sem adam lo khararing tupa suak sem hallelujah pil sem pil lo khararing tupa suak sem cha hat sem hat lo khararing tupa suak sem nang chi thei sem a chi mo ma terin tupa suak sem ito pa sunga to be akim si sa to ban ko saksa hi hallelujah ito pa nok na so to pa in kuan mi mal khat in kuan so jong kisam ma mahang ute naute ibek pinding ton tuan op na dai nate lungsim kiniam khia din tuan op na dai nait ei suma jong to pa ok ya che na dingin oh hallelujah amen ihun sodai manin toy gen pasien kamal khem Isaac pasien kamal te bang to sang ding yam chule Jesu nong kambai kha ke na hong phok simun hi bangin na hi unong je manin nop naung penuam den pasien ama phong komin zing sang zing ni suak simina i na thak le ina thak to na in kwan so nop na nga taun ong chinuam den nana sep na nama ba kanop na nga in la tua to kal suanin sia ong penuam ito ba hokom sain ogas ka sungbupi suwa ito pa nop na biagin sung bagay lo isung tum ni puso na muna in sunga iluk na tung ay sep ibol na an sa sem te ya isep na anwan buka way tatay na muna iekon bol na muna o to pasin ama ompi na ama na itaga ompi pasian ahin na ken lay tung zaukin kay man lung himo ken ong sipa ipok na hisak ding hanga anop na aday na let kanin sang ina imuak na zong hisak pa adiliha alung simtong sumpan na tua taupanan kanop na nahi jinlay saksel maabangin taupanan kadam na nahi taupanan kabang kim nahi bang kimakabang kim nahi siin ilung simtong ama hopi kom sain tuni ay nekom de zangkom di gina akitial hihang upaten ong om di nga inga kim katak siyang ina inga kim kitak siyang ina lungdam ko khom ina yap khom di nga to kitak siyang ina sang khom di hihang bao nghi nát lian na lom lo na kasong nei lo hi lai na si sanong luangi ahong tanda amen at tanong mo lam nangin ahong kita ito ba hongin na liyan hongin makmakpa anop na nangadingin naman ang kalhi nakasong nilo ihilai inasisanong luangin ahong tanda atan hong bolam nangi atan hong bolam nangi ahong ina wasi sanahi kalung tumakin na wasi sanahi kaki sakjay na pe Calvary cross the season of glory. Amen. Iladi mo kadang na
Mau jangan bilensela apa ihe sanlan ahong kita Lapyal senayom song ilay-lay Tupa ibangkit na dangumlo Imay tupa Hallelujah Amen Sa naligalun no pagkimlan O sa nahigagis sa kailamin Kalvari cross at sis sa nungguan Iyari ngo kedap na Kalvari ko kalatan o sis sa Kay Panginoon ahong tuwakan Ito kalyang mati adang sakan Hindi dahil naluy ahong tuwakan Adon tadi Hallelujah Amen Wasisa nahigagis sa tinapin Kalvari cross at sis sa nungguan Iyari ngo kedap na Iyari ko kalatan o sis sa Kasisa nahigagis na pagkimlan Amen Hallelujah Kasisa nahigagis sa tinapin Kalvari Cross at sis sa nungguan Iyari ngo kedap na Iyari ko kalatan o sis sa Iyari ko kadamna Iyari mo kadamnan o sis sa Happy na to kanunga ong zuyun Ito pa Jesu Iya dingin aman Aliyam makim Lusum na kem o samsen na kem ong tuwak sak tiyayla Ibek pina uwan kan kom ni Tuwak hitak siya Ina lugdam ko ina Sang kom dingihang Happy na to kanung ong zuyun Jesu kadik na nahihi Jesu kadik na nahihi Jesu kanop na nahihi Jesu kanop na nahihi Jesu kadam na nahihi Jesu kadam na nahihi Jesu kaswatak na nahihi Jesu kaswatak na nahihi Jesu kahaw na nahihi Jesu kahaw na nahihi Jesu kadaiteng sin na nahihi Jesu kadaiteng sin na nahihi Jesu kasapteng sin na nahihi Jesu kasapteng sin na nahihi Jesu bang kima kabang kim nahihi Jesu bang kima kabang kim nahihi Korin masalian so maner som dagok nekombol na lega zu hangin pasian tu alungdam na ko inidon siangin Krisi san hangin tupate eite inzong anga khom sinahilaw hiya ibal nen an luminek siang inzong Kris pumpi hangin tupate ma anga khom sinahilaw hiya topa na singlam te hangin kanga ukha dam na lungsim kha pumpi dam na han to lungdam na kong ko hi nong kambay khak te zang ding kai manun hi khomun lenga tu ina na pumpilen na sisan hangin kanga te tupa kempyo athak ina mimal khat kimten ka phok kik na ule
ดำโลเต้นดำนากังะนาวทะเนมเต้นทะกนากังะทักนาองสวกสักตาอินเจสุมินตัวเซียนสวยนักลุงดำตะกินักจังคมเดียวนุ่งตากับยากับเซียนโออาเมนหงโคมินาหงมาซาสนาจังคมนี้ลุงซิมทุงเอ็ดนาสวะอิโตปาพอกอมนี้หงเทโลยมเซนเซนาเลอากีมาปามนาเตนะหอนสักนี้หายหงเลวเลวินะอีเบกเป็นสังคมดีเงี้ยนลุงซิมตองปานินะลุงดำโกอินอามาอัตายสันเซลเซลเทเตหินาปีหังอินะอิตาปานอมเบลองเตลโลมามันอิมินินองสามินมิมัลขัดติมองเทียองเตลปีปีมาอินอันอกนาเอติอาดิเงนามันอีดเฮลโลอินนิสมินาตัวนกนาเฮปินาเลติกนาทุพาองเป็นวมเดนินnagisapil kay mahappy na hivyo kahappy na nga kain sina zing sang siminong don to nom din ito pa ogas ka sunggup pi sungazong no man adik na happy na tupa nain kuan sung na bangko sung na sep na bol na ong penwam ay manin tunin ub na to na laksa sa ub na to na welcome sa to mun ong latahenตางคัดและสักเกียกสายนะลุงดำกบนาตัวเดมันสักนี้หิงเตกินบ่อาหงชัวตาอิโมนัลยามาเตอาดัมสัตตามีเดนยาฮินาลุยอาหงtadi jangan ahong kita ikut dalam tumina itu basisan le atak sahai nga chupate wan khan khom ni gaki sakte na pe Calvary cross Kaya di ko kadam na Kaya di ko kadam na Tua si sanahi Kan bailai wan kan lai ni Tua si sanahi Bang dang hikei Yesus Tu si te kei Si te kei Yesus tanam beki Calvary cross at sea sa luwag Kayari ngo kadam na Kayari ngo kadam na Tua sisa na hikan baila Hidek liyote kakaniyay Oh, hallelujah Oh, tua sanam bagay itong magaswatag na Sisa na higaki sakte ape Calvary cross kasi Hallelujah Ya Dino Jatana Tua sisa na lugar me ako Khomye kan bede piyonde kakiyani Harama rama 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 Tua sisa na beki ito
Kamu kalungim na, kamu may na kadiktan na, kahap na, kanuksak na, kaswatak na, kasakdasin na, kadikdasin na, kabangki magwangki, rarama na marama, kalungim jam na, kakadam na, kuasi senang bagi, bangdang Yesu, bangdang lo Yesu, bangdang lo Yesu, rarama marama, amin haleluya. Kuasi senang keiswakta, kuasi senang nonot kianang kita, kuasi senang kidiktang kita, yang kau kita, kau bangun lo, pasientas kau kita, kau luazas kau kita, oh haleluya, amin, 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 oh darah. Sisa nahi kaki sakte na pe Kalvari ko sa sisan ng luwang Kaile kain kon pite Kaile lay tung miken Adhikam na Kaya di ngo kadam na Kaya ringo kadamna Atil na ilaw tiadi kinsundam na Tau pa lugdam Kadamna singlam tihang na tuwa lugdam na kong kuhin Kaswatang na tau pa na singlam tihang na tuwa lugdam na kong kuhin Kamu umay na nasan man pa na tuwa lugdam na kong kuhin Kadam na wahito manaliyam maha na talungdam na akong kuhin Tunin kadiktan na ukasyan chonaw Bawban na kaninon luknaw Ton tunghot hiyat na kanga na Nang mata sa nga ingam luwa sa kanga chay na Sisan man pa hang na talungdam na akong kuhin Ogas kasunga Lunghimo na kem peupanin swaktain Ito pa sa Yesu kasi kiyang pan Ipapasyan kiyang panang pay Kazibeg yung piyak te Dik na lehepi na Lungnop na tupa Swatang na tupa Mimalkat kimina inga te na dingin Ipapasyan hongin na tupa ay zongin Tapa Yesu kasi happy na chupale Kasyang do sa town nil na Kasyang do kituapi na lamla na chupain Ay tengkem tunga tule aton tungin Akizumpay suagin hong ton tung tahen Amen, amen, amen Alug na mamay guay Nanung namayate na pinatakatek kya nga Ito pa dik nalinok na chupa Nang tung tahen Nakitsi